ว่าเรียนไม่มีแปลว่าค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ ก็ก่อนจะเริ่มกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะขอเกริ่นอีกครั้งหนึ่งเผื่อคนที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะว่าแบบสเปซนี้ชื่อ Asian Culture Station แล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบร่วมกันระหว่างเชียงใหม่ Art Conversation แล้วก็จะเป็น Foundation Asia Center ที่โตเกียวนะคะก็เหมือนกับเป็นพาร์ทเนอร์การสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งคนกลุ่มที่รันโปรเจกต์นี้ในเชียงใหม่ก็จะมีเชียงใหม่ Art Conversation ก็คือพวกเรา3 คนเป็นหลักที่แบบถ้าเกิดเวลามาที่นี่วันอื่นๆก็จะเจอเราครบบ้างไม่ครบบ้างแล้วแต่ว่าจะมีคนอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโปรเจกต์ที่แบบที่จะเป็นโครงการที่ทำงานร่วมกันระหว่างคนไทยคนญี่ปุ่นแล้วก็คนในเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยค่ะเป็นเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็นโครงการที่มีความร่วมมือกันในระหว่างภูมิภาคนี้แล้วก็ที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมเลยก็คือแลกเปลี่ยนก็เราจะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงก็คอยตามชมได้ค่ะก็วันนี้นะคะพอดีเราได้มีโอกาสได้รู้จักกับ2 ท่านนี้นะคะเป็นคิวเรเตอร์ที่เรียนจบทางด้านสาย Curating หรือว่า Curatorship มานะคะซึ่งเป็นคนเชียงใหม่ทั้ง2 คนเลยแต่ว่าไปเรียนในเมืองที่แตกต่างกันคนหนึ่งเรียนที่เมลเบิร์นคนหนึ่งเรียนที่ลอนดอนแล้วก็สายงานในการคิวเรตก็มีเฉพาะทางที่แตกต่างกันไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านว่าแบบการเรียนแบบนี้หรือว่าการเรียนในแต่ละเมืองหรือว่าในแต่ละเมืองอย่างน้อยก็2 เมืองนี้มันมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างแล้วก็มีการเรียนการสอนอะไรยังไงบ้างแล้วก็พอสมมติว่าเรียนจบแล้วหรือว่าพอเริ่มการทำงานอะไรเงี้ยที่ในเมืองนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างที่คนในสายอาชีพนี้ได้สามารถแบบได้ทำงานหรือว่าได้มีประสบการณ์ในการdevelop งานของตัวเองขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ตอนหลังๆมีแชร์ให้ฟังนิดหน่อยว่าแบบถ้ากลับมาเมืองไทยหรือว่าตอนนี้อยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยทำโปรเจกต์อะไรกันบ้างก็จะพูดในหลายประเด็นแต่ว่าเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดก็ในตอนท้ายใครมีคำถามก็สามารถถามได้นะคะก็เลยจะขอแนะนำค่ะคนแรกนะคะชื่อคุณปฐมพงษ์มานะกิจสมบูรณ์ค่ะหรือบิ๊กนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะคือน้องหลินนะคะชื่อปณิตาเชิดจารีวัฒนานันขอโทษทีค่ะยาวนิดนึงก็ขอเรารู้สึกยินดีมากแล้วก็ขอเชิญให้เริ่มพูดได้เลยค่ะขอบคุณมากก็เดี๋ยวจะแนะนำตัวรอบหนึ่งคือผมปฐมพงษ์มณิตสมบูรณ์นะครับชื่อเล่นแก้วเป็นตอนนี้เป็น Independent Curator เป็น Curator อิสระสายทำงานอยู่ในสาย Movie Image Artist Movie Image ภาพยนตร์ทดลองแล้วก็มีอาร์ตหรือคุณสนใจในความสัมพันธ์ของ Movie Image แล้วก็เทคโนโลยี Materiality ทั้งหลายแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับโปรดิวเซอร์ให้กับงานวิดีโอแล้วก็มูฟเมทให้กับศิลปินไทยหลายๆท่านด้วยงานเช่นงานของอลิรุ่งแจ้งใหม่อลิรุ่งแจ้งที่ทำตั้งแต่ยุคเรียนเทียนแล้วก็เป็น Assistant Curator ให้ด้วยตรงถึงตอนนี้ผมก็ทำหลังจากกลับมาที่นี่ก็ทำงาน Researcher แล้วก็เป็น Theorist เป็น Academic ในสายมูฟเมทด้วยครับHi there. Good afternoon. My name is Pathompong Manakitsomboon, or Big is a nickname. I'm working primarily in the areas of artist movie image, experimental film,
also media art. After coming back to Thailand, I'm also conducting sort of researching and producing a lot of artists who were in Thailand, including the works of Alin Lung Chang and other experimental film. ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะชื่อปณิดาเชิดจารีวัฒนานันท์นะคะชื่อเล่นชื่อว่าหมุยหลินแล้วก็เกิดที่เชียงใหม่ก็เพิ่งได้ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นมาแล้วตอนนี้ก็ทำงานเป็น Freelance Curator ที่เมืองเมลเบิร์นอยู่นะคะแล้วก็ทำงานที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นด้วยเป็นผู้ช่วยพันธรักษ์ที่นั่นนะคะก็รู้สึกยินดีที่แบบได้มาวันนี้แล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์การทำงานแล้วก็การเรียนการสอนที่นั่น Hi everyone, my name is Panida Cherdjareewattananun and I'm a freelance curator working in Melbourne at the moment and I'm also working at the University of Melbourne as an assistant curator over there. Currently, I'm back home in Chiang Mai for just a holiday and then I'm due to be back in Melbourne in 3 weeks. So today, I'm very glad to be giving a talk today. So again. แล้วก็คือเดี๋ยวจะพูดเรื่องแบ็คกราวด์แต่ก่อนคือเพราะว่าเราก็มีก่อนที่จะไปศึกษามันมีแบ็คกราวด์เนี่ยสนใจอะไรกันแล้วก็อยากได้ว่าปูพื้นฐานว่าทำไมเราถึงสนใจที่ไปเรียนในสายคิวเรตตัวผมเนี่ยจริงๆผมเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นวิศวกรเป็นวิศวกรรมเขาเรียนเป็นจริงๆก่อนหน้านี้คือเป็นเรียนสายวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กเลยจนกระทั่งแบบสนใจในสายอาร์ตประมาณตอนเรียนประมาณปี 2 ปี 3นี่มันก็เลยเพิ่มยิ่งผมมีพื้นฐานเป็นทางสายพวกมิวสิกแล้วก็ซาวด์อาร์ตอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้จักงานช็อตเคทก่อนที่มาสนใจรู้อินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำอะไรก็เลยทำให้อย่างนั้นก็เริ่มศึกษามาเรื่อยๆศึกษาเรื่องของภาพยนตร์ทดลองภาพยนตร์แล้วก็จบมาก็ไปไปเป็นโปรแกรมเมอร์ให้กับWorld Film Festival แบงคอกเป็นการภาพยนตร์โลกกรุงเทพอยู่ 4-5 ปีแล้วมันก็หลายเทศกาลภาพยนตร์ทดลองกรุงเทพก็ตามทำให้กับเรียมฟงเซ่มูที่ญี่ปุ่นแล้วก็เริ่มแพนตัวเองไปสู่ในเอเรียแกลเลอรี่เป็นassistant curator ให้กับไทยพาวิเลียนที่บริสเบเล่ปี 2013ก็เป็นโปรดิวให้กับงานวิดีโอเกมแคร์ลอตด้วยคือทำงานในสาย 8 ปีก่อนจะไปเรียนต่อ Okay. I'll do a quick translation, mostly for the video, as everyone here is Thai. So this is Pathompong. His nickname is Big. He's just giving his basic background, how he got into curation. His bachelor at Thammasat is actually in engineering, with kind of a science background, but with a sort of personal interest in things related to art, sound art, experimental film. He was the programmer for the Bangkok Film Festival for several years. Yeah, it was 4 years. 4 years. And assistant curator at the Thai Pavilion in the Venice Biennale 2013. in 2013. Okay, so that's the basic background. สำหรับตัวหมุนินเองนะคะความจริงเนี่ยไม่ได้มีความรู้แล้วก็การศึกษามาก่อนเกี่ยวกับทางด้านพันธรักษศาสตร์แต่ว่าปริญญาตรีเนี่ยเรียนจบที่เมืองบริสเบนที่ออสเตรเลียแล้วก็เรียนมาทางด้านเป็นเศรษฐศาสตร์กับทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ทีนี้เนี่ยตอนที่กลับมาที่เชียงใหม่เนี่ยก็ได้ไปฝึกงานกับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่แล้วก็คือแบบมันจะว่าอย่างไรดีมันเหมือนกับมันปลุกความเป็น interest ในตัวของเราขึ้นมาเกี่ยวกับทางด้านโบราณวัตถุตอนที่ได้ไปฝึกงานกับอาจารย์ท่านนี้นะคะแล้วก็รู้สึกชอบที่จะ
อยากได้จับอยากดูของเก่าอยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเสิร์ชหาคอร์สที่จะไปเรียนต่อปริญญาโททีนี้เนี่ยก็เลยไปเจอคอร์สนี้ที่ประเทศออสเตรเลียที่เมืองเมลเบิร์นพอดีแล้วก็ได้เรียนจบมาทางด้านนี้ส่วนตอนนี้เนี่ยพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยก็ทำงานเป็น Freelance Curator อยู่ที่เมืองเมลเบิร์นนะคะแล้วก็ได้ทำงานเป็น Assistant Curator หรือว่าเป็นผู้ช่วยพันธรักษ์ที่มหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็เพิ่งได้รับการติดต่อจากองค์การยูเนสโกมาเพื่อไปทำ research กับทางสหประชาชาติเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ And again, I'll give a quick summary of Panida William, her personal background. Again, talking about like how she got into curation. Again, a sort of random background of not really having any personal interest in it. She studied, did a bachelor's degree in Brisbane in economics and international relations. And only after coming back to Chiang Mai and interning with the former director of the Chiang Mai National Museum, begin to become interested in things like old art, archaeology, art history, ancient art. And so I wanted to continue in this area, so she returned to Australia, to Melbourne, to do an MA in Curatorship, specifically. Okay. And now is still in Melbourne, as we mentioned earlier. She's an assistant curator at the University of Melbourne and also doing freelance curation for galleries and whatnot. And doing research for UNESCO for... It's a 1970 convention on illicit trafficking of artifacts. Okay, so research on artifact trafficking. Let's continue. ก็เดี๋ยวจะอยากพูดถึงก่อนที่ความคิดที่ทำไมส่วนตัวคือเป็นโปรแกรมเมอร์และคิวเรเตอร์ทำงานอยู่แล้วตั้ง8 ปีแต่ทำไมถึงอยากจะไปศึกษาต่อในส่วนที่ตัวเองก็ทำอยู่แล้วเพราะว่าจริงคือเนื่องจากผมไม่ได้มีแบ็คกราวด์ในเรื่องของ theory อะไรพวกนี้ด้วยคือเติบโตในสาย practice ตลอดคือทำงาน practice แล้วก็การศึกษาของ movement ของผมจากการว่าเป็นแบบดูด้วยตัวเองแล้วก็ผมไปโชคดีด้วยที่ภาษาอังกฤษดีให้ระดับหนึ่งตั้งแต่เด็กก็เลยสามารถเข้าถึงซอสของเทคอะไรต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้วก็มีรีซอสของพวกตัวงานตัวหนังอะไรเงี้ยคือแน่นอนในประเทศเราเนี่ยเป็นอันอัลทอดอกเวย์ก็คือดาวน์โหลดไพเรทดาวน์โหลดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะโดยเฉพาะในสายพวกหนังทดลองมันค่อนข้างยากมากที่จะไปเข้าถึงรีซอสที่มันเป็นถูกลิขสิทธิ์อะไรก็ตามแล้วที่นี้คือผมคือในความเป็น theory ในความ theoretical idea ผมค่อนข้างเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันเป็นวีคที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเรียนแล้วผมก็มีความชอบสายคือแล้วมันจะมีอยู่เทอมในของความเป็น curation curating คือที่มันมีความใกล้เคียงกันแต่จริงๆแล้วมันก็ different ในไอเดียในบางอย่างคือความเป็น programming และ curating จริงๆแล้วมันเหมือนกับสิ่งที่มันคล้ายๆกันมากแต่ก็แตกต่างกันในการทำงานและแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องสำคัญ curating มันคืออะไรภาษาอังกฤษมันหนักมากจริงๆมันเพิ่งจะเป็นแบบว่าถูกมาพูดถึงในเมืองไทยที่ทั่วโลกก็แค่แบบ 4-5 ปีที่ผ่านมาเองแล้วก็จริงๆแล้วคำว่า curating ในศัพท์ไทยความหมายของเรามันไม่ได้มีโดยตรงด้วยซ้ำคือว่ามันเป็นพันธลักษณ์มันก็ไม่ใช่ curator พันธลักษณ์สำหรับผมเป็นความหมายเป็น preservationist มากกว่าเป็น curator จริงๆคือท้ายแล้วผมมันอะไรที่มากกว่านั้นก็เลยสนใจเข้าไปเรียนที่Birkbeck University of Melbourne เป็น college art อันหนึ่งในคอมพาวของ University of Melbourne ที่อังกฤษ Sorry. Okay. Quick summary again. Big Pathompong, he's talking about his own personal background with studying curatorship. As he mentioned earlier, he already has a background in film. So with something like 8 years working related to film issues, he had plenty of practice. So we felt that he was lacking in the theory end, which is why he really wanted to continue on that aspect. And
personally, he had access to tons of resources, what he called the unorthodox way, sort of looking at film, with sort of ignoring copyright and this everything. I mean, in illegal downloads and whatnot. But and talking about, so this was kind of inspiration for him to continue at the master's level at the University of London. And one of the issues that he took is interesting here is the sort of difference between programming versus curating, which can be seen to be quite similar, but actually have a different approach and a different purpose. And related to that even is the word which is used in Thai to talk about a curator, which is not exactly a curator in the English sense, and again, it has more of a sense of a sort of archivist or sort of preservation, which isn't exactly the same. Again, so the difficulties going between the languages and also the cultural context, where curation and curatorship in Thailand is still fairly new, pretty new field with only maybe less than 10 years, maybe only 4 to 5 years, where it's becoming known amongst the, let alone the general public, but a sort of art-interested audience. So these are the kind of issues that he has approached curatorship himself through. คืออยากจะต่ออีกสักนิดหนึ่งที่บิ๊กพูดไปเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องการเป็นพันธลักษณ์ในฝ่ายของการคิวเรตงานภาพยนตร์ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถามว่ามันเป็นสายที่ใหม่หรือเปล่ามันเป็นสายที่ใหม่มากนะในแง่ของการคิวเรตงานในส่วนของพวกภาพยนตร์ moving image หรือว่าอะไรพวกนี้แต่ว่าความจริงแล้วหมูอยากจะขยายคำว่าพันธลักษณ์อีกสักหน่อยเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนที่เราไปเรียนในวิชาตรงนี้เนี่ยคนเวลาตอบคำถามให้กับคนที่มาถามว่าตอนนี้เรียนอะไรทำงานเป็นอะไรอยู่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเป็นพันธลักษณ์เนี่ยคนก็จะถามว่าเป็นบรรณารักษ์วันนี้คือทำงานในห้องสมุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือคนไทยสำหรับคำนี้เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้มีเหมือนกับเซนส์ถึงเรื่องของความหมายของคำนี้จริงๆซึ่งความจริงเนี่ยคำว่าพันธลักษณ์คือพันธาคือแปลว่าของใช่ไหมคะแล้วก็รักคือการรักษาส่วนในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า curator เนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินซึ่งแปลว่าผู้ดูแลผู้รักษาสิ่งของต่างๆในส่วนของประวัติศาสตร์ประวัติของคำนี้นะคะก็คือมันมีการใช้งานจริงๆเนี่ยเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษตอนที่อังกฤษเนี่ยได้ออกมาขยายอาณานิคมของประเทศตัวเองแล้วก็มีการเหมือนกับครอบครองดินแดนแล้วก็มีการเอาของที่ตัวเองได้เข้าไปครอบครองในพื้นที่เนี่ยกลับไปสู่อังกฤษดังนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยมีการเกิดขึ้นมาพร้อมกับการใช้คำนี้ที่แพร่หลายมากขึ้นในวงสังคมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของการใช้คำว่าพันธรักษ์หรือว่า curator เองในทางตะวันตกเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะแบ่งออกเป็น2ทางหลักๆก็คือเป็นทางที่เกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยแล้วก็เป็นทางที่เกี่ยวกับโบราณวัตถุนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพูดมาถึงประเด็นตรงนี้แล้วยังไงเนี่ยอาจจะขอแชร์วิดีโอสัก2คลิปให้ดูถึงความแตกต่าง Trying to do a quick summary. Panida is just quickly mentioning the issues around defining what is being a curator, what a curator is, and the word pantanak in Thai, the way that it's the root of the word panta means material things. Rak is to preserve, to maintain. So, which has a sort of different meaning already from the root word of the root of the word curator in English. Curator comes from a sense of a caretaker. So even though there's a lot of similarity and shared meaning, there's still a sort of gap difference in definition. And in that sense, when you look back at the historical background of what a curator is in the Western context, she's saying that
it has a historical root mainly in English colonial times. When you had the British Empire scattered all around the world and sort of bringing back to England, back to the UK, historical objects of archaeological and artistic value from all over the world. And so the curator was the sort of the collector, caretaker, and sort of a classifier, categorizer of all of this stuff collected from around the world. And again, the historical context is obviously very different for some place like Thailand. And today, there's a sort of split between, even within curation, there's two different lines. One is specifically focused on contemporary art, and the other is more archaeological, historical focused. And so, to get further into detail, we have some video to show. Years ago, the Great Wave came to the NGV, and it's been one of the most popular artworks in the collection ever since. The Great Wave was originally created as only one of the prints from the 36 views of Mount Fuji, but I think it's the amazing design that Hawkseye came across, with the wave curling up one side and the sky closing in from the other side, to create a yin and yang format, or a yin and yang symbol, which represents heaven and earth, with humans in between, and the diminutive Mount Fuji on the horizon in the distance. For the exhibition at the National Gallery of Victoria, we've brought together two very early impressions of the Great Wave, for the first time since they were created 180 years ago, for the public to compare and contrast. This exhibition really gives the Australian public a chance to appreciate Hawkeye's genius well beyond the Great Wave, to include his manga, his eccentric personality, and all of his magnificent series, which are just full of design components, lifestyle of Edo period in Japan, and a magnificent introduction to the art and culture of the Edo period. The exhibition is so complete in his major series that there will be never an exhibition of this scale and breadth held in Australia for a very long time.จาก2คลิปที่ได้โชว์ไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็คือมันจะเป็นมุมมอง2อย่างในงานของพันธลักษณ์หลักๆที่เกี่ยวกับสถาบันคืออย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้ว่างานของพันธลักษณ์เนี่ยคือมันแบ่งออกเป็น2ฝั่งก็คือเป็นทางฝั่งที่เป็นเกี่ยวกับโบราณวัตถุซึ่งอันนั้นก็เป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปที่2จะเป็นงานของพันธลักษณ์ที่เป็นทางฝั่งศิลปะร่วมสมัยซึ่งการจัดการเนี่ยมันเป็นคนละความคิดเป็นคนละการเป็นเรียนมาเหมือนกันแต่ว่าการจัดการกับสิ่งของหรือว่างานศิลปะเนี่ยเป็นคนละอย่างกัน So again, you can, as she mentioned briefly earlier, the sort of difference between curation for contemporary art versus curation for historical art, or yeah, and you can see the difference clearly in there's a very wide difference in approach, purpose, and method as applied to both types of curation. เดี๋ยวตอนนี้อาจจะขอเชิญพี่บิ๊กพูดลงในรายละเอียดของการเรียนที่ท่านเรียนก่อนที่จะให้ผมใช้เสริมเรื่องของโปรแกรมมิ่งกับ curating นิดนึงคือที่ผมบอกไว้ความไม่ชัดเจนที่มันเรื่องซับซ้อนกันของพื้นที่กับโปรแกรมมิ่ง curating ในความเป็นฟิล์มหรือ movement คือเพื่อโปรแกรมมิ่งเนี่ยมันจะเป็นเซนส์ของการ putting together แบบการแบบเอาหนังเข้าไปใส่เป็นพวกถ้าแบบอย่างเช่นแบบยกตัวอย่างพวกฟิล์มเฟสติวัลต่างๆที่ไม่ลงที่คานอะไรคือพวกนี้มันจะเป็นไครทีเรียของการที่มันเป็นเซนส์ของโปรแกรมมิ่งมากกว่าเพราะว่าเกี่ยวกับการที่หนังมันต้องเป็นมาจากปี 2018 เท่านั้นหรืออะไรก็ตามอะไรคือ
มันจะไม่ได้มีเมสเซจหรืออะไรก็ตามคือมันเป็นการไปหาภาพยนตร์ที่อยู่ในแคตตาล็อกของปีของแฟชั่นเนเบิลฟิล์มอะไรก็ตามเพื่อมาอยู่ในโปรแกรมอะไรแต่ว่าในเซนส์ของ curating ในฟิล์มเนี่ยมันจะมีความที่ไปหยิบยืมมาจากไอเดียของอาร์ตมากๆอยู่เช่นซึ่งผมเองเคยอ่านเจอคำหนึ่งใน Film Theory ของFilm Curator คือมันเขาบอกว่า Curator คือ Interpreter of Culture อะไรอย่างเงี้ยก่อนผมบอกว่าไม่แรกๆก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะทีแล้วคือแต่ว่าถ้าอธิบายไปต่อคือมันน่าจะหมายความว่าเป็น Curator เนี่ยมีความเป็น Interpreter คือการเป็นนักแปลความหมายคือการนักถอดความหมายของ culture อะไรต่างๆที่เชื่อมโยงความเป็นปัจจุบันอดีตและอนาคตซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องทำโดยการที่ในโปรแกรมที่เรา curate ไปเนี่ยมันต้องมีinsert message อะไรก็ตามแต่ว่าในนั้นคือไม่ได้เป็น message ที่ dominate กับคนดูหรือผู้รับสารอะไรก็ตามคือเราพยายามimplyหรือพยายามแบบชี้แนะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าไม่ได้จะโดมิเนตไม่ได้จะพยายามจะครอบงำแต่แล้วซึ่งในความสำคัญของตัวการ curation กับตัวฟิล์มที่เราเอาเข้าไปใส่มันจะมีความคือเมสเซจมันจะมีความสำคัญในระดับเดียวกันนะฮะคือบางทีเนี่ยฟิล์มที่เราหนังที่เราเลือกมาฉายในโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเซนส์ไม่ได้มีความสำคัญของเรื่องของการเป็นพิมพ์มีอะไรซ้ำคือโปรแกรมมิ่งเนี่ยสำคัญมากๆคือในเทศกาลเนี่ยอย่างเช่นคานต้องเวิร์ดพีเมียร์ดิจิทัลอะไรก็ตามมันจะเคยเห็นแต่ว่าใน curation ใน curating ของฟิล์มโปรแกรมเนี่ยครับก็สำคัญมากกว่าคือการที่เราสร้างหรือการถอดรหัสของพวกความหมายที่มันซ่อนเร้นอยู่ในภาพยนตร์ต่างๆที่เราเอาเข้ามาอยู่กลุ่มในโปรแกรมแล้วก็นำส่งสารเนี่ยเข้าไปสู่คนดูแล้วก็โดยเฉพาะหรือบางทีก็สามารถมองตีความติดตัวมองในภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องเป็นเรื่องได้หรือบางทีถอดรหัสหรือตีความตัวสารจากภาพยนตร์ทั้งหมดที่อยู่ในโปรแกรมอะไรเงี้ยนะก็คือมันจะมีการส่งสารใน2แบบและนี่ก็คือเป็นหน้าที่ของ Curator ที่เป็น Interpreter of Culture ในการที่จะส่งสารไปไม่ว่าจะเป็น hidden สารที่มันถูกซ่อนเร้นเอาไว้หรือที่มัน obvious ที่มันแบบว่าค่อนข้างจะถูกเปิดโปงแล้วอยู่แล้วอะไรต่าง So, sorry. I'll try to keep it brief. So, Pathompong is talking about the curation specifically for film, because that's very much his background. And again, he's going back to this issue of the difference between programming versus curating for film and moving images. And sort of wondering, like, well, what is the limit or the borders that you've set for yourself as a programmer or a curator? Talking about the example of like a big festival like Cannes, where they'll set it based on time, you know, any film from the last year, 2017, 2018, whatever. But and again, looking at is the meaning for himself that the meaning isn't set necessarily by having something that's the most new or the most premier. Or something that's going to have that type of appeal, but rather trying to find the hidden meaning and making connections, both obvious and hidden, between works in a collection. That is what is to curate. And then he was mentioning that the role, the job of the curator is really as a sort of interpreter of culture, so that when you're able to make these connections between various works in a collection, that you're interpreting culture not just as it's interpreted through those individual works, but you're finding something that the sum is greater than the parts, that you have an additional level of meaning and hopefully something that someone who views the collection will understand, as he said before, in both the obvious messaging and also perhaps the hidden messaging, or what are the ties that bring the individual pieces together, and in that connection we can see what it is culture, per se. เดี๋ยวเขาพูดอีกประเด็นนิดนึงนะคะก็คือต่อจากที่บิ๊กได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ย
ความจริงแล้วเนี่ยในปัจจุบันตอนนี้ในฝั่งของตะวันตกเนี่ยมันอาชีพพันธลักษณ์เนี่ยมันมีหลายคนที่เวลาเราถามเขาว่าคุณทำอาชีพอะไรตอนนี้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นคิวเรเตอร์นะฉันเป็นพันธลักษณ์อยู่แต่ทีนี้เนี่ยความเป็นพันธลักษณ์เนี่ยมันก็บอกได้ว่าเราเป็นพันธลักษณ์ที่ขึ้นอยู่กับสถาบันซึ่งก็ได้พูดไปเมื่อกี้ว่าการขึ้นกับสถาบันเนี่ยมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆเมื่อกี้ที่ได้พูดไปแล้วนะคะแล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีพันธลักษณ์อีกหลายๆคนที่ตอนนี้เป็น Freelance Curator เหมือนกันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีแบ็กกราวด์เป็นทางด้านศิลปินมาก่อนแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นพันธลักษณ์อย่างนี้ก็มีเหมือนกันเพราะว่าเขาคิดว่าการที่มาเป็นพันธลักษณ์แล้วเนี่ยจะมีการสามารถจัดการงานศิลปะของตัวเองในพื้นที่ของแกลเลอรี่ได้ดีมากขึ้นนะคะหรือว่าอีกหลายๆคนเนี่ยอย่างที่พี่บิ๊กเป็นเนี่ยก็คือเป็นทางด้านภาพยนตร์ก็จะเป็นพันธลักษณ์อีกแขนงหนึ่งซึ่งเป็นเกี่ยวกับภาพยนตร์อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการดูเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ไปเลยแต่ว่าอย่างตัวหมินเองเนี่ยเป็นพันธลักษณ์มาไม่รู้ว่าจะเรียกว่าทางฝั่งเก่าได้ไหมแต่ว่าก็คือเป็นพันธลักษณ์ที่ขึ้นกับสถาบันแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับพวกฝั่งโบราณวัตถุแล้วก็ตัวเองด้วยความที่เป็น Freelance Curator ด้วยก็คือทำทางฝั่งศิลปะร่วมสมัยไปในตัวด้วย So Panida is talking about again going back to this idea of when people ask you like, oh, what do you do? I'm a curator, and then the answer, what is that? What does it mean? What is the job of a curator? She's saying that there's kind of a big difference between people who are institutional curators working for museums, universities, large institutions, and again what she mentioned before about within that there's these two varieties of people focused on contemporary versus focused on ancient art. But then for herself, because she sort of works between both worlds, she's working institutionally and also working freelance. And then so for freelance curators, there's a wide variety of backgrounds from which people come, whether it be for some people come, they are artists themselves, and then they'll have a different understanding or different approach to curating art. Or for example, someone like Big here who is involved in film, moving image. So again, coming from that background and doing freelance curation that's not for a fixed institution, but rather for events or for festivals or whatever. Again, you have a different approach and a different understanding than working for an institution. So there's a variety within types of curators. รูปที่โชว์นี้เป็นงานผลิตเพลินโนที่ชื่อว่า Eddie Wen ที่แสดงปีที่แล้วที่เทคโมเดิร์นเทอร์ไบน์ฮอลล์ The picture being shown here is from Fred Turner in events shown last year at Tate Modern Turbine Hall. So ผมไปเดี๋ยวเข้าสู่เรื่องของการที่ตัดสินใจการเลือกมหาวิทยาลัยหรือการเลือกเมืองอะไรต่างๆ criteria ที่ทำให้เราตัดสินใจในการเลือกไปเข้าเรียนคือผมมีอยู่3 criteria ที่ตอนแรกในที่จะเลือกไปเข้าเลือกที่ไหนหรือว่าเหมาะกับตัวเองที่จะเข้าไปเรียนคืออย่างแรกคือเรื่องคอร์สตัวคอร์สแน่นอนว่าต้องเป็นคือถ้าเป็นฟิล์มสตาร์ดี้อะไรที่บอกว่าเป็นแบบเทอร์ชั่นแนลอะไรมากผมไม่ได้สนใจเพราะฉะนั้นแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นแบบฟิล์มคิวเรทซึ่งที่เบิร์กเบกUniversity of Melbourne เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแรกในถ้าจะเรียกว่าในโลกที่เปิดคอร์สนี้ขึ้นมาเมื่อ5 ปีที่แล้วแล้วก็สิ่งที่สำคัญพอกับเรื่องของคอร์สที่เรียนคือเรื่องของเมืองซึ่งโลกอื่นลอนดอนก็เหมือนจะพูดในฟุตดีเทลของแบบนี้แล้วก็เรามาก็เป็นอาจารย์ผู้สอน professor นี่ก็สำคัญมากเพราะว่าคือใน knowledge หรือความรู้ professor เนี่ยสามารถจะเชฟความคิดเราได้เยอะมากมันมีผลมี influence ต่อแคริเอร์แล้วก็ความคิดอะไรก็ตามสูงมากแล้วก็สุดท้ายก็มหาวิทยาลัยซึ่งผมพูดไปสุดท้ายเลยก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าน้องถึงมาเรื่องจากไหนบ้าง
คือตอนแรกที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะว่าตอนที่เลือกเรียนเนี่ยความจริงตัวเองเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านพันธุรักษศาสตร์มาก่อน แต่ว่าอาศัยการเรียกว่าฝึกงานก็ได้ฝึกงานในพิพิธภัณฑ์หรือว่ากับผู้รู้ทางสายนี้ที่ทำงานทางฝั่งนี้มาแล้วนะคะก็ตรงนี้เนี่ยความจริงอยากจะฝากไว้เหมือนกันว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนมาทางสายพันธลักษณ์ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยเราได้ไปฝึกงานที่พิพิธภัณฑ์หรือว่าได้ไปดูงานในพิพิธภัณฑ์เนี่ยได้ดูว่าได้พูดคุยกับคนที่เขาเป็นพันธลักษณ์จริงๆเนี่ยอาจจะรู้ว่าตัวเองอยากทำสายนี้หรือเปล่าอันนี้นี่คือพูดในแง่ตรงที่ว่าเราเป็นพันธลักษณ์ที่ทำงานทางด้านเกี่ยวข้องกับโบราณวัตถุหรือว่าเกี่ยวกับทางด้านศิลปะร่วมสมัยนะคะก็อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้ก็อาจจะต้องไปดูตัวเองว่าชอบทางสายนี้บ้างหรือเปล่าหรือว่ามีการชอบทางด้านการทำงานเกี่ยวกับศิลปะหรือว่าการเกี่ยวข้องกับโบราณวัตถุอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าอาจจะเป็นทางเหมือนกับของพี่บิ๊กที่ว่าเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับทางด้านภาพยนตร์หรือว่าการทำการโปรแกรมอะไรอย่างนี้เลยก็จะเป็นสายที่เฉพาะทางมากๆพอตัวเองได้รีเสิร์ชคอร์สที่มาสเตอร์นะคะในเรื่องของพันธลักษณ์ก็เจอว่าที่เมลเบิร์นเนี่ยมันมีคอร์สตรงนี้อยู่ซึ่งมันเป็นคอร์สที่ชื่อว่า Art Curatorship Master of Art Curatorship ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยก็คือจะสอนเป็นปโทเป็นส่วนใหญ่ในทางด้านปริญญาตรีเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงในแง่ของการศึกษาประวัติศาสตร์หรือว่าการเรียนมาทางด้านสายศิลปะตรงนี้เนี่ยก็จำเป็นถ้าเกิดว่าเราอยากมาทำงานเป็นทางด้านพันธลักษณ์ตรงนั้นนะคะ So this is a bit, try to keep it short, going into the details of becoming a curator, because we have two people who are, obviously, that's their career field. And the advice, we start with Big, when Big says that really he, for himself, because he already had an interest in film and moving image, really he had three criteria. One, really the curriculum, the courses that would be interesting for him, because specifically he was looking for a film focused program. Two really is the professors, because they're really the people who have the knowledge, and they are the ones who are going to guide you and mentor and provide you with opportunity to take it to a professional career level. And then thirdly would really be, and sort of last on the list, least important in a way, is the actual university itself, reputation-wise or what have you. And again, Panida, talking kind of about the same thing, choosing what to study. And for her, and again, sort of talking about if you have a very specialized interest, like film or contemporary art or whatever your interest might be, to again focus on the courses, the curriculum that's going to match your interest. But for those who maybe aren't clear or aren't sure what they're interested in, her personal experience is sort of apprenticing, interning with someone who is a real expert in their field at the National Museum. So if, for those who have this type of interest, that might be the best course for them, to find an opportunity where you can intern with like a large institution, like a museum or a large gallery or something. And then you really get hands-on experience, and then you can really test whether or not it's truly your area of interest. And then you'll know if you want to continue in that area. And then for herself, going back to the curriculum and the course, she specifically did a course, Master of Art Curatorship. That's right. So it's very specific to the career field. ผมเราอยากจะขอพูดถึงเรื่องหนึ่งของตัวดีเทลของคอร์สคอร์สที่ผมไปเรียนนะครับคือที่ผมบอกคือผมมองคือเนื่องจากผมมาจากสาย practice มาแบบสายปฏิบัติมาอยู่แล้วคือผมว่าต้องการความที่เป็นทฤษฎีสูงซึ่งก็มาที่ผมเรียนกับ Birkbeck เนี่ยค่อนข้างจะเน้นเรื่องทฤษฎีมากอยู่แล้วคือแต่ว่าสุดท้ายเรื่องบาลานซ์ของภาคปฏิบัติเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือ
ภาพปฏิบัติในเมืองใหญ่ในที่แบบแสงที่มันเป็น bigger picture มากอย่างที่ในอังกฤษเนี่ยมันก็สำคัญมากที่เราจะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ในที่ Film Curating ของที่ University of Melbourne แล้วก็ offer เป็น 60-40 อะไรเงี้ยฮะ theory 60-40 เป็นความเป็นภาพปฏิบัติซึ่งก็ค่อนข้างจะตรงกับสายผมแล้วที่สำคัญคือผมไม่ได้สนใจเซนส์ของซีนีมามูฟเมนต์ใน traditional sense หมายความว่าพวกนั้นผมเลิกสนใจงานแบบในเวทีหรือพวกงานหนังเล่าเรื่องหรืออะไรก็ตามมานานมากแล้วตอนนี้คือผมโฟกัสกับภาพยนตร์ทดลองอาร์ติสต์มูฟวิ่งเมทอะไรก็ตามแล้วก็ซึ่งก็เหมือนกันคือที่นี่ค่อนข้างจะเน้นไปด้านนี้มากกว่าความ traditional ค่อนข้างจะฟิตอินในหลายอย่างแล้วก็ซึ่งในผมเข้าใจในการผมจำว่าตอนเข้าใจในตอนการเรียนเนี่ยมันจะเป็นเชิงreading group มากกว่าที่จะเป็นการสอนที่อาจารย์จะแบบมาสอนแล้วก็ให้ความรู้เราคือเขาจะให้ตอนผมไปเรียนอาทิตย์หนึ่งจะเรียนประมาณ2 วันหนึ่งก็เต็มวันไปเลยคาบเช้าคาบบ่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ในตอนช่วงเช้าก็จะมีการเรียนแบบให้ดูภาพยนตร์ก่อนหรือให้ดูงานที่รีเลทกับท็อปิกที่เราจะเรียนวันนี้หรือพูดคุยวันนี้แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีการ assign ให้นักศึกษาไปอ่าน paper essay หรือหนังสือที่รีเลทกับท็อปิกอย่างเงี้ยแล้วก็ซึ่งแต่ละครั้งนี่เยอะมากจริงก็ต้องค่อนข้างมีความรับผิดชอบแล้วก็ความมุ่งมั่นอยู่เหมือนกันคือที่บอกว่าเป็น reading group คืออาจารย์ก็จะมาให้ทุกคนให้นักศึกษาทุกคนนะครับก็อ่านมาแล้วก็มาแชร์ไอเดียกันโดยที่อาจารย์ทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ทำหน้าที่เป็นเหมือนคอนดักเตอร์มากกว่าในการแบบว่าตบไอเดียของทุกคนไว้อยู่อย่างนี้แล้วก็อาจารย์เขาก็จะเสริมอะไรบ้างในแต่ละครั้งอะไรเงี้ยมากกว่าเหมือนในคลาสในเมืองไทยที่จะเป็นโดมิเนนต์ไว้หมายความว่าแบบเรียนแบบนี้ความรู้ที่แบบในวันนี้คือมันไม่ใช่คือแล้วก็บางครั้งก็จะมีแบบเราไปศึกษาอะไรมาเองแล้วก็มันทำให้อาจารย์ที่นู้นเขาว่ารู้อะไรใหม่ๆที่เขาไม่เคยรู้หรือบางทีที่เขารู้สึกเขาผิดเขาก็มันก็มีการเกิดการดิสคัชชั่นอะไรใหม่กันเยอะมากมีครั้งหนึ่งที่ผมประทับใจมากไม่ได้ประทับใจแต่ว่าค่อนข้างแบบผมเรียนกับโปรเฟสเซอร์คนหนึ่งที่ชื่อมาร์คเนสคนนี้เป็น Curator ที่คนสำคัญคนหนึ่งทำด็อกิเมนต้าแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์กับไอแซคชิวเวียนที่เป็นวิดีโออาร์ติสต์แล้วก็เป็นทำงานมานานเคยเป็นหน้าภาควิชาที่ ACS ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ University of Melbourne ก็คือผมไปอ่านงานเปเปอร์เข้ามาชิ้นหนึ่งที่เขา assign ให้มาเพื่อมา discuss แล้วผมก็บอกไว้ว่ามันมี point หนึ่งที่คุณพูดมาในเรื่องของ tension หรือว่าเรื่องของความแตกต่างกันระหว่าง back box white cube หรือว่า back box คือการแสดงงาน moving image ในส่วนเป็น back box ที่เป็น cinema white cube เป็น gallery อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วยเขาก็มาถกเขาบอกว่าเขาไม่ได้ make sense เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันผมก็นาอีนะพาซื่อคือว่าแค่นึกว่าเป็นแบบการว่าเป็นการ discuss แต่ว่าไม่ได้ถือไว้แบบอาจจะเป็นแบบการไปเชนเลนเขาแต่ว่าเขาเป็นคนแบบค่อนข้างเปิดกว้างมากก็บอกว่าก็เห็นด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมเขียนมาเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีอะไรที่แบบว่าแบบคุณไม่เห็นด้วยในคุณที่ผมเขียนไปมันไม่สามารถมันไม่รับประกันว่ามันถูกต้องเสมอไปเพราะว่าเวลาเปลี่ยนใจมันคนเปลี่ยนแล้วเขาว่าความรู้มันก็มัน ongoing ตลอดเวลามันเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ assign ไปทุกคนเลยว่าให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยไปหาแบบว่าไปอ่านเอเซ่เข้ามาเอเซ่อะไรก็ได้แล้วก็เอามาถกกันถ้าอะไรมีผิดอะไรเนี่ยเอามาเชนเลนแล้วก็เพื่อในการเพิ่มความรู้อะไรกันนี้ฮะซึ่งก็มันจะเป็นมันจะคือมันก็ทำให้ผมว่าติดความรู้สึกแบบนี้เข้ามาด้วยคือก็กลับมาทำ reading group อะไรที่เมืองไทยแล้วก็ผมก็ค่อนข้างต่อต้านความเป็น domination คือการดู dominant ไว้ในการเรียนการสอนอะไรนิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกมันคือมัน flexible มากกว่ามันเป็นการแชร์ไอเดียมากกว่า Sorry, I'll try to keep it short. Kun Big is kind of going in the details of we're talking about curriculum studying for curation, talking about his own personal experience studying in the UK at University of London, and with his own personal background, he had a very practical background working in film already. So what he felt he needed to sort of boost his own knowledge in the area of theory, and so. But
even with that, the importance really of practical experience is probably higher. 60-40 was about the ratio that you'd say between practical and theory. Yes, Yeah, but so- it's 60 for theory. Okay, so 60% theory, 40% when you practice. And then really talking about the style of learning in this program. And this is sort of getting into the details of someone who's really truly interested in continuing in a curatorial curriculum or on that career path. But saying that it was really heavily based on reading groups, where students who were assigned readings or film viewings, they would come together for quite open discussion, and really the emphasis on discussion being open and being free from dominant voices, is the word to use, rather than letting any single person or single voice dominate the discussion, the group. And that includes the teacher themselves, and he gave a sort of example of getting into a sort of critical discussion with one of his instructors as to, disagreement, but being open to being criticized. And then being open to the idea that, well, knowledge is always changing. So something that I'm going to criticize you on based on something I wrote 10 years ago could be wrong. So maybe we should go back and read it, and then we can continue. So this difference between having a very open discourse, a very open method of learning versus a sort of the Thai style, which is much more hierarchical and kind of top down. Yeah. ส่วนที่มูลินได้เรียนมานะคะทางหลักสูตรเนี่ยคือเขาจะสอนเป็นไม่เหมือนของพี่บิ๊กเลยคือมันก็คล้ายๆกันคือสไตล์การเรียนการสอนเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าเราอ่านในสิ่งที่อาจารย์เขาให้เรามาอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปนั่งในห้องเรียนกับเขาแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องที่อ่านมาอะไรพวกนี้แต่ว่าตามหลักสูตรเนี่ยคือเราจะมีการเรียนเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ศิลปะที่ศิลปินใช้แล้วก็มีการเรียนเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์ศิลปะในของตะวันตกนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราชอบมาทางฝั่งที่เป็นฝั่ง Asian Art หรือว่าเป็นศิลปะเอเชียเนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับต้องไปค้นคว้าเองว่าเราอยากจะศึกษาทางด้านโบราณวัตถุของศิลปะเอเชียมากกว่าหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับพวกศิลปะร่วมสมัยของทางเอเชียหรือว่าของทางตะวันตกมากกว่าอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนบุคคลแล้วก็ ที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือมีการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยระบบการจัดการในพิพิธภัณฑ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการวางระบบที่พิพิธภัณฑ์ใหญ่ๆในโลกเนี่ยเขาจัดระบบยังไงจัดระบบของเก็บยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งของบ้านเราเนี่ยด้วยการที่มันยังไม่มีการเอาหลักสูตรพันธลักษณ์ศาสตร์เนี่ยมาสอนเป็นกิจลักษณะเนี่ยมันทำให้ความรู้หรือว่าการเรียนทางด้านนี้เนี่ยเราเด็กนักเรียนนักศึกษาของเรายังไม่เคยเรียนทางด้านนี้มาก่อนซึ่งการไปเรียนตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งมันเป็นอีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ได้เรียนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ของชิ้นงานเป็นเรื่องว่าใช้ของประเภทอย่างเงี้ยอย่างโบราณวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีการดูวันที่ยังไงแล้วก็มีการเก็บรักษาแบบไหนแล้วก็รวมไปถึงว่าเวลาเราจัดนิทรรศการเนี่ยคือเราต้องจัดใช้แสงเนี่ยแบบไหนบ้างอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงไปในรายละเอียดมากๆซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะคะ and Unwei is talking about the sort of very concrete details of the program that she studied as well. Going back to the curriculum coursework, again, quite different from Hun Big's program, where it was a bit more traditional, readings assigned by professor, discussion, but still open. And then also very focused on art history and sort of studying art methods and tools used in both creating and preserving art.
and very Western focused. So she's saying that if for anyone who has an interest outside of this very standard classic curriculum of Western European art, that it's very much up to the individual to try and find out something more about that if your focus and your interest is Asian art, whether contemporary or ancient, because this program is much more focused on a sort of classic, traditional Western approach. And also, her program had a lot of very concrete details on the actual setting up systems for protection and preservation of the actual physical art. Everything from looking at the era, the material, the dating, and then seeing like what methods you would use to preserve and protect the art when you're showing it. For example, lighting, how lighting would affect different materials depending how old they are, things like that. So there's quite a lot of detailed, concrete sort of learning about this aspect, which is still at the moment quite missing from any programs offered in Thailand, especially in the sort of preservation aspect, the actual physical preservation. ก็คือจริงๆแล้วที่หมายความว่าเรื่องของการที่มันดูมีความฟรีมากในการศึกษาเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งคือการศึกษาแบบ moving made ในส่วน theory มันเป็นการพูดคุยมันเป็นแบบส่วน aesthetic มันไม่ได้เป็นแบบอะไรที่เป็นแบบ fix ความรู้แบบเพราะฉะนั้นมันเกิดการโต้เถียง develop ตลอดเวลาคือ aesthetic มันก็อยู่แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับทฤษฎีของแคมป์ไหนแคมป์อะไรก็ตามหรือหรือว่าในไอเดียแคมป์ไอเดียของใครก็ตามหรือแล้วก็ด้วยเพราะมันเกิดจากการถกเถียงทางวิชาการอะไรอย่างผมสนใจผมมาจากแคมป์ของวอเตอร์เบนจามินผมสนใจความ material culture ที่ส่งผลต่อ human consciousness อะไรก็ตามเนี่ยเพราะแล้วผมก็จะมีโลจิกด้วยแบ็คกราวด์ผมเป็นวิศวกรผมจะมีโลจิกของความเป็นสนใจเรื่องความเป็นแบบ material เทคโนโลยีนิดนึงอะไรที่มันมีในอาร์ตมีเดียอาร์ตหรือ movie image อะไรก็ตามแล้วก็เพราะฉะนั้นการถกเถียงมันจะเกิดการเพิ่มพูนความรู้อะไรแล้วก็developไปอย่างในอังกฤษก็ตามการที่สายทั้งการสร้างงานและในส่วนของ knowledge ที่มันพัฒนาไปมากเพราะว่ามันเกิดการ crash ไอเดียของนักเทโลวิทในทั้งสองฝั่งมาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องแต่ท้ายมันคือการโต้เถียงทางของเราคิดเลยที่ผมรู้จักคือทุกคนก็เป็นเพื่อนกันในยุค 70 ตอนที่ฟิล์มสตาร์ดี้มันถูกคือนักวิชาการเนี่ยสายสังคมจับภาพยนตร์เนี่ยเข้ามาวิเคราะห์ในความเป็นสังคมใหม่ๆมันก็เลยเกิดว่ามันเป็นช่วงเดียวกันที่กับการเกิดการบูมของซีนของภาพยนตร์ทดลองทั้งในอเมริกาและอังกฤษคือในอังกฤษก็ได้เกิดความเป็นซีนที่ชื่อว่า structural material film ที่เป็นศิลปินที่มาจับ movie image เข้ามาเพื่อว่า anti dominant cinema คือพวกหนังฮอลลีวูดหรือหนังเล่าเรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทีนี้คือในทางฝั่งของศิลปินทดลองหรืออาร์ติสต์ก็จะมี agreement กับฝ่ายนักวิชาการที่จับพวกงานพวกtraditional film ต่างๆในยุคนั้นคือพวกงานเอาเฟรชคอปอะไรที่ถูกวิเคราะห์กันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น male gaze female gaze หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือในสายก็จะมีการคอมเมนต์มันทำไมคุณถึงไปจับพวกงานแบบที่มันแบบว่ามันน่าเบื่อแล้วก็งานที่มัน obvious มันไม่ได้มีเลเยอร์อะไรในการวิเคราะห์อะไรคือแบบคุณไม่แน่จริงอะไรก็ตามก็คือแล้วก็ด้วยนั้นน่ะคืองานศิลปินพวกนี้ซึ่งพวกนี้คือในความเป็นอังกฤษในความเป็น British artist จะมีเซนส์แปลกคือศิลปินจะมีความเป็น theorist คือมีความเป็นแบบนักวิชาการหรือ academic ในตัวเองสูงด้วยคือบางทีสร้างงานคือคนเป็นคนหนึ่งแต่สร้างงานที่เป็นงานแล้วก็เขียนหนังสือเพื่อสร้างtheory ขึ้นมาเองด้วยมันก็จะเป็นยุค 70 80 ที่จะเกิดการtheory ทั้งสองฝั่งขึ้นมาเพื่อคัดง้างกันแต่ว่าหรือบางทีก็สอดสามกันไม่ได้มาแต่ว่าก็เป็นอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมเห็นด้วยว่าถ้าเป็นในส่วนของความเป็นแบบ history อะไรเงี้ยเวลาเราเป็น fix เป็นการ
อันฟิกไอเดียนิดนึงฟิกความรู้ซึ่งถ้าจะพูดแต่ว่าสั้นๆคือว่าในการเรียนแบบในสาย Curator หรือในส่วนที่อังกฤษมันเน้นกับการเป็นเซลล์เลิร์นนิ่งมากกว่าคือมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่าอย่างตัวผมในเพจกับ 60% ในการเรียนในห้องแล้วก็ 40% ในการเข้าไปศึกษาจากการเรียนจริงๆโดยเฉพาะความเป็นลอนดอนอะไรเงี้ยฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ประเด็นของเมืองต่อไป Okay. Big talking about rather deep into the sort of talking about the curriculum where he did his master's program, how it was kind of had this very freeness to it, free of structure and a sort of free spirit within the sort of spirit of discussion and sort of anti-dominant voice approach. And then it's very much based on the sort of the background of film itself, and then I think the instructors who are in the programs, a lot of them who came with this sort of it goes into it, the theories coming from the sort of genesis of film studies in the 70s, and which arose out of a sort of very anti-Hollywood, anti-traditionalist approach. This sort of a clash of ideas between the old and the obvious, and it's very straightforward messaging, and the new and the experimental. And so that is the sort of background for the sort of intellectual atmosphere, I think, in the program, where the artist is also a theorist, and so theory is quite important, and film and moving image is a vehicle for theory and for your theoretical ideas. And there's a lot of debate and discussion that happens between different camps and different factions of people who have different theories and ideas. And which is quite different from Kun Mue's program, which is kind of very focused on historical art and certain things that are almost fixed type of knowledge. And again, Kun Bik goes back to talk about the very self-learning, very self-driven, kind of 60-40, where 60% might be your reading and classroom time, and the other 40% is really sort of digesting the knowledge through the City of London or through your own personal hands-on experience. มีหลายคนตั้งคำถามให้กับหลิมกันตอนที่เลือกเรียนตัวคอร์สตรงนี้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเรียนที่นี่มาแล้วเนี่ยกลับมาเมืองไทยอ่ะเราจะทำงานอะไรจะหางานที่ไหนซึ่งหนูมองว่าความคิดตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนความคิดเมนสตรีมที่คนส่วนใหญ่มีว่าเราจะต้องจบวิศวะเราจะต้องจบแพทย์เราจะต้องจบกฎหมายหรือว่าต้องจบอะไรเหมือนที่คนอื่นเขาจบกันเพื่อที่จะได้งานแต่ว่าความจริงเนี่ยด้วยความที่ว่าเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีการเรียนการสอนทางด้านพันธลักษณ์ศาสตร์ในสถาบันทั่วไปนะคะแต่ว่าก็มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะสามารถเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็เอามาพัฒนางานในทางฝั่งศิลปะของประเทศได้ซึ่งถามว่าโอกาสในแง่ของสายอาชีพที่การเรียนพันธลักษณ์มาเนี่ยสามารถเข้าไปทำได้เนี่ยมีหลายอย่างก็คือคนที่ทำงานในพิพิธภัณฑ์เป็นพันธลักษณ์ในพิพิธภัณฑ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยกระแสพิพิธภัณฑ์กระแสวงการศิลปะเนี่ยกำลังมาแรงมากอย่างปีนี้ก็จะเปิดเบียนาเล่ของเมืองไทยเป็นครั้งแรกนะคะตอนเดือนกันยายนแล้วก็อย่างที่ได้ไปดูนิทรรศการศิลปะไม่ว่าทางฝั่งโบราณวัตถุหรือว่าทางฝั่งศิลปะร่วมสมัยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเมืองไทยก็พิกอัพขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยมันก็โชว์ว่าคนไทยเนี่ยกำลังมีความสนใจทางด้านศิลปะเนี่ยมากขึ้นทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถได้ไปเรียนเกี่ยวกับการเป็นพันธลักษณ์มาได้เนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้เราในอนาคตที่จะมีคนที่ทำงานในวงการทางด้านนี้มากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าถามว่าโอกาสในวิชาชีพตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากการเป็นพันธลักษณ์เนี่ยเราเป็นอย่างอื่นได้หรือเปล่าก็เป็นได้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดแกลเลอรี่เป็นของตัวเองเราก็ดูแลงานให้กับศิลปินก็ได้เหมือนกัน
หรือว่าอย่างบางคนที่ไม่ได้ชอบมาทางสายศิลปะแต่ว่าอยากเป็นนักวิชาการตรงนี้ก็ได้เหมือนกันคือการเป็นพันธลักษณ์เนี่ยพอเราไปเรียนทางด้านนี้มาเนี่ยมองว่ามันเป็นได้หลายอย่างนะคือมันไม่ได้แค่ว่าต้องเป็นคนที่ทำงานให้กับสถาบันเท่านั้นแต่ว่าเราเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้เราเป็นนักวิชาการที่ทำงานให้กับมหาวิทยาลัยก็ได้เหมือนกันคือการเรียนตรงนี้เนี่ยมันก็ไปได้หลายทาง Kun Wei is talking about the sort of common thing for people who study curatorship or who are working as curators, especially in Thailand, is that people come to you and ask you like, well, you study, curating, and what are you going to do for a job? And it's kind of hard for a lot of people who have this very mainstream type of thinking, where this very traditional, like, study architecture, study law, study medicine, very high job security. But so how do you make someone understand, or what is the value of a curator as a career, as a position in society? And Thailand is still kind of lacking any professional level or really any level programs that are specifically focused on curatorship. But within every crisis, there's an opportunity and that type of thing. So really, I mean, the opportunity here in her thinking is that really for those who are in the field, which is not a big number, you're really a pioneer, and you're really setting the sort of tone for the future, and you're sort of getting in on the ground floor, and building what will most certainly be a greater and larger field of curatorial professionals within Thailand for the future. And just for example, she points out that there's, in the past few years, there's so many more museums, so much more art awareness, both in Bangkok and outside of Bangkok, amongst all Thai people and in the public in general. And you have examples of it, like Bangkok is finally starting a biennale this year. And then even with the amount of exhibitions that are not attached perhaps maybe to any fixed institution, but art as event has become sort of a much bigger thing and has much greater sort of consciousness in Thai society. So given that, being a curator at this time, while it is kind of the Wild West, but it's also an opportunity to go really in a direction that you might choose or that you might create for yourself. And outside of being a sort of traditional institutional curator at a museum or a large gallery or something like that, there's still opportunities to be freelance, curation as a freelance, or to continue in the academic field, or for those who are interested in art but in the more commercial aspect, maybe opening a gallery, managing a gallery. Again, curation, curatorial practice applies to all of these. ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับที่คือถึงว่าเรียนกลับมาแล้วจะทำอะไรเลยใช่ไหมอย่างผมนี่ว่าผมเป็นสายที่ไม่ค่อยน่าจะทำงานกับกันเดอร์จิจูอะไรไม่ค่อยได้คือไม่เคยอยู่มาก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนไฟอยู่กับเนชั่นมาหลายปีอยู่มาแล้วชอบดูฟิล์มแต่ว่าพอเป็น Independent Curator เนี่ยมันก็เราสร้างพื้นที่เองได้มันก็เป็นรีเสิร์ชแล้วก็ทำสร้างพื้นที่ของที่เรียกว่า bridge gap ของพวก knowledge theory แล้วก็ curation อะไรก็ทำcurate งานเองหรืออาจจะเข้าร่วมในจุดบ้างบางครั้งเพื่อสร้างจุดร่วมอะไรในการสร้างงานอะไรนี้บ้างนะฮะก็อันนี้คือเดี๋ยวจะก็เราไปสู่เรื่องของเมืองการที่เราไปเรียนคือเป็นผมได้มาไปที่ลอนดอนมาอยู่ที่นั่นก็แบบ2 ปีกับ3อย่างเงี้ยฮะก็คือผมบอกว่าจริงบอกได้เลยว่าลอนดอนที่การเรียนที่ลอนดอนมีความสำคัญมากในการแบบเปลี่ยนความคิดอะไรต่างๆแล้วก็การศึกษางานที่นั่น2 ปีกว่าผมได้รู้ว่าอะไรได้อะไรมากกว่าที่ศึกษางานในรูวิเมดมา
ของตัวเองทั้งชีวิตอะไรเพราะว่าซึ่งเมืองมันสำคัญมากถ้าเราคือผมมันสำคัญมากในการเรียนในสายศิลปะหรือสังคมอะไรก็ตามที่มันไม่เหมือนกับในสายวิทยาศาสตร์ที่พื้นที่ geographic มันไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันเรียนในแลบหรืออะไรที่มันเป็นช็อปอะไรก็ตามอะไรผมเป็นวิศวกรเรียนวิศวกรรมมาเข้าใจแต่ว่าพอในสายเนี้ยโดยเฉพาะงานอาร์ตหรือก็ตามในภาพยนตร์เนี่ยมันจำเป็นในการที่เราต้องไปเห็นกับงานจริงๆมีความสำคัญมากผมให้60-40หรือบางที50-50ก็ได้ซ้ำมากกว่างานมันไม่สามารถจะไปอ่านหนังสือหรืออยู่ในคลาสอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแบบความเป็น rich culture ของเมืองเนี่ยมีความสำคัญแล้วซึ่งความเป็นลอนดอนเนี่ยถ้าพูดถึงเอาเข้าจริงในสายของ contemporary art แล้วก็สิ่งที่ผมสนใจ medium made เนี่ยลอนดอนน่าจะตีคู่มากับนิวยอร์กกับแค่2 เมืองแล้วนะงั้นเราจะมีปารีสบ้างซึ่งก็พูดฝรั่งเศสไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเบอร์ลินก็ดีแต่ว่าไม่ได้มี University สนใจไม่ได้มีโปรเซอร์ผมอยากไปเรียนด้วยคือมันก็ลอนดอนก็เป็นจุดที่ผมอยากที่บอกว่าโอเคมันดูจะเพอร์เฟคที่สุดไหนก็ตามแล้วก็โดยเฉพาะตัวผมก็เป็นพวกสายแบบ British culture subculture influence มาได้เด็กด้วยแต่สายดนตรียุค80 90ผมสนใจในความเป็น working class culture ที่มันรีเลทกับ art แล้วก็อะไรเงี้ยผมเป็นนักดนตรีเองด้วยนะที่เขาสนใจเรื่องแบบความเป็นลอนดอนเป็น UK อะไรที่เพอร์เฟกต์มากก็คือเขาก็ถือว่าคืองานที่อังกฤษไปแรกๆไปลอนดอนไปแรกๆเนี่ยคือมันเยอะจนแบบว่าแบบคือแรกๆไปก็คือหงุดหงิดเซ็งมากทำไมบอกว่ามันคือเคยบ่นเพื่อนเนี่ยเฮ้ยมันทำไมไม่คนที่ในสายมันไม่คุยกันก่อนเลยว่าบางวันแบบออกกันไหนเลยมันไม่ให้งานมันตรงกันอะไรคือบางวันหรือว่าในเวลาเดียวกันมีอยู่ประมาณ3 งานที่มันน่าสนใจมากซึ่งรอคนได้แน่ๆไปในเวลาเดียวกันนะฮะแต่พออยู่ไปอยู่มาเรื่อยๆเราแบบแล้วก็เข้าใจศัลยธรรมว่าพอเมืองมันไม่ rich culture มากเปรียบเทียบกับเมืองไทยที่แบบว่ามันน่าจะมีอะไรทีคือยังไงพองานมันชนกันยังไงมันก็มีคนอยู่แล้วมันก็คือเป็นคล้ายๆ variety ของพื้นที่มากที่มัน offer พื้นที่ทางวัฒนธรรมศิลปะให้คนเข้าไปดูหลากหลายมากเพราะฉะนั้นหรือว่าถ้าเลือกตรงก็เลือกเอาอะไรสุดท้ายคือเนี่ยผมถ้าจะออกไปดูงานทุกวันเวลาตอนอยู่นี่ก็จะมีorganizeเล่มหนึ่งที่ว่าจบงานไว้ซึ่งวันนี้ทิ้งไว้ที่อังกฤษว่าวันนี้จะไปไหนเวลานี้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็สิ่งแรกที่ผมไปลงจากเครื่องก็คือวันที่2คือไปเริ่มไปคือมันจะมีทั้งพวก institute ที่อังกฤษก็จะมีพวกอะไรที่ว่าสำคัญก็พวกแบบเทรดโมเดิร์นอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เทรดโมเดิร์นพวก Device Chapel Gallery อยู่โซนที่ผมอยู่ในแฮกนี่DFI แล้วก็ ICA Institute of Contemporary Art ต่างๆซึ่งสิ่งแรกที่ผมทำอย่างแรกคือไปพวกสมัครสมาชิกพวกเนี้ยเพราะว่าความเป็นลอนดอนอย่างหนึ่งคือแกลเลอรี่ส่วนใหญ่ 80% คือเข้าฟรีและสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของการเป็นสถานนักเรียนของที่ลอนดอนที่อังกฤษคือที่ลอนดอนคือคุณจะได้รับส่วนลด 50% ในการเข้าชมศิลปะต่างๆซื้ออะไรพวกนี้ฮะคืออะไรที่มันดีเลยการศึกษาอะไรพวกนี้โดยเฉพาะเป็นนักศึกษาศิลปะเขาจะมีอาร์ตพาร์ทให้เลยใบหนึ่งซึ่งผมไม่ได้ใช้เพราะว่าแค่ไปบอกว่าได้กับสิทธิส่วนลดอะไรต่างๆที่กับการชมงานแล้วก็เป็นสมัครสมาชิกมันก็ดีมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งวันที่2ก็เริ่มไปดูงานแล้วไปดูงานเป็นวิวเวอร์ซึ่งมันคือมันเลื่อนมากซื้อหนังสือก็ได้ลดสัก 25-30% สมผลหนังสือสายเทอโรรีกลับมา100 เล่มเลยสั่งซื้อพวกโปรเจคเตอร์ 16 มม. คืออุปกรณ์อะไรมาได้คือมันค่อนข้างจะออฟเฟอร์อะไรให้เราเยอะไม่น่าจะมาที่ออสเตรเลีย So Kun Big kind of talking about his experiences in London with the program that he studied, but really focused on just sort of the immense cultural richness of the city of London. And he mentions it almost as a sort of the city is like an idea incubator or an idea changer. And he said that in just 2 or 3 years living here, that it's almost the amount of knowledge from living in London is almost as much as he's gotten in his entire life to that point. So it's this sort of richness of culture, events, and just how much is available
everything from the sort of native sort of British culture, the sort of like working class culture, the sort of rich history of British music, and so really it's sort of like one of these top world destinations for that, you know, next to New York City or Paris or something like that. And just how many events and exhibitions and things are happening all the time, to the point where, coming from Thailand, he was saying the idea, the impression he had was like, why are they scheduling them on the same day, and why are they, you know, why don't they space them out so people can go to see more, and kind of understanding that you know, in Thailand that there's events and exhibitions and things like this are kind of rarer. So when they do happen, it's more of a rare event. Whereas there's almost a daily basis. There's some type of event. So regardless of what happens, there'll be people coming. So, you know. And also the sort of material richness available with all these, you know, so many museums and galleries and events, and just also the sort of things available to you as a student. You know, you get 50% discounts on books and art related, you know, passes and entrance fees, and so in that sense, the City of London is almost an essential part of the study of the curriculum. ดูกิน culture ร่วมใช่ก็คือการconnecting culture ของที่เป็นของคนกลุ่มนี้มันมีความสำคัญมากคือทุกมหาวิทยาลัยก็จะมีแบบโรงบาร์ของเขาแล้วก็ทุกมุมเมืองในลอนดอนก็จะมีเป็นบาร์เพราะฉะนั้นแบบมันจะมีโจ๊กอันนึงที่แบบว่าเทศกาลต่างคนทำอะไรดูคนกลุ่มที่เราก็ไปดื่มกันนั้นก็แต่ว่าความที่มันแบบว่า spectacular อย่างคือมันคือการดิสคัทอะไรที่มันซีเรียสมันสามารถเกิดในบาร์ในผับอะไรพวกนี้แบบดื่มผมตอนดื่มรุ่นที่ผมดื่มในความต่ำคือวันละไพร์เป็นแฟน IPA ไปเลยแล้วก็ดิสคัทเรื่องซีเรียสเจอ theory philosophy เรื่องการเมืองอะไรต่างๆอะไรเงี้ยกันในบาร์คือในทุกวันศุกร์ที่ในบาร์ในผับของ University ที่ก็จะแบบจะคาคลั่งไปเรื่องนักศึกษาอาจารย์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ทุกคนก็ดื่มแล้วก็ดิสคัทกันว่ามันจะเป็นพื้นที่ของความเป็น intellectual บางอย่างที่มันประหลาดๆคือแล้วก็อยู่ในเซนส์ของแบบว่าความเมาแล้วก็เราก็จะมีความ open กันแบบก็อะไรอย่างเงี้ย Sure. Okay. Real quickly, and also he mentions the importance of sort of something you might not immediately think of, but British drinking culture, but as a sort of space for discussion, and as he said, very serious intellectual discussion, talking about theory, politics, art, and sort of happens in these bars and pubs in a way that's more open. Less formal, and then because the ideas are kind of flowing more, and between all levels, you know, professors who join in, students talking to each other. ความจริงการเลือกเมืองที่จะไปศึกษาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเป็นปัจจัยเรียกว่าเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวเมืองอย่างที่พี่บิ๊กได้บอกไปว่ามันมีอิทธิพลเหมือนกันในแง่ของการทำงานศิลปะนะคะแต่ว่าอย่างในเชียงใหม่อย่างเงี้ยความจริงเนี่ยการที่อีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นมาที่มันเป็นอีเวนต์ของศิลปะเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราได้อยู่ในเมืองนี้เพราะว่าเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นเมืองที่มีความเป็นศิลปะเนี่ยสูงมากอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่ายังไม่มีคอร์สที่เปิดสอนมันก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่มหิดลก็เริ่มมีการเกิดขึ้นของตัวคอร์สในทางด้านพันธลักษณ์แล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นในส่วนของศิลปะร่วมสมัยหรือเปล่านะคะนี่ก็ต้องไปเช็คดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของการดูแลโบราณวัตถุอะไรมากกว่าแต่ก็ดีที่มีการเริ่มต้นตรงนี้ขึ้นมาอย่างในส่วนของเมลเบิร์นเนี่ยเมลเบิร์นก็คล้ายๆลอนดอนเหมือนกันในแง่ตรงที่ว่ามันเป็นเมืองศิลปะมันเป็นเมืองอาร์ตมากๆเมืองหนึ่งของโลกแล้วก็มีคิวเรเตอร์มีพันธลักษณ์ที่นั่นเนี่ยทำงานเยอะมากๆเพราะว่าสถาบันที่เป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เป็นแกลเลอรี่อะไรพวกนี้มีเยอะมากอย่างรูปที่ขึ้นโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะคะมันไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับ
สถาบันหรืออะไรสักอย่างแต่ว่ามันเป็นอีเวนต์หนึ่งเป็นงานหนึ่งที่จัด1 คืนที่เมลเบิร์นแล้วก็ ตัวอีเวนต์เนี่ยมีชื่อว่า Night Art 2017 ซึ่งตัวอีเวนต์ตัวนี้เนี่ยจัดอยู่12 ชั่วโมง12 ชั่วโมงเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ตอนเกือบพบค่ำละไปจนถึงดึกเลยก็คือไปจนถึงเที่ยงคืนเลยตี 1อะไรเงี้ยแล้วตามจุดต่างๆของเมืองก็จะมีการจัดงานศิลปะบางอย่างอย่างเช่นงานที่โชว์ตรงนี้เนี่ยพอดีตอนนั้นเนี่ยตัวหมิวเองได้มีโอกาสไปวอลันเทียร์กับงานนี้พอดีก็เลยสามารถเอาภาพมาโชว์ได้ภาพตรงนี้เนี่ยคือจัดเป็นเขาเอาเลือดจริงๆของบุคคลเพศที่3แล้วก็ไปหยดลงบนโปรเจคเตอร์แล้วก็ขยายบนโปรเจคเตอร์ขยายขึ้นตรงที่ผนังกำแพงที่เห็นตรงนี้เนี่ยคือโปรเจคเตอร์แต่ละตัวทุกตัวแล้วก็ฉายต่อกันอันนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างความตระหนักให้กับสังคมว่าเนี่ยในสังคมของเราเนี่ยมีบุคคลเพศที่3อยู่นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ออสเตรเลียเนี่ยจะมีการเหมือนกับส่งตัวกฎหมายเลือกตั้งเพื่อที่ให้บุคคลเพศที่3เนี่ยสามารถมีสิทธิในการแต่งงานได้แล้วก็ตัวงานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นงานที่เหมือนคล้ายๆสร้างความตระหนักให้กับสังคมตรงนี้นะคะแต่ว่างานนี้เนี่ยเพราะว่าอยู่ในคาร์พาร์คอยู่ในสถานที่จอดรถของสาธารณะดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่งานที่ขึ้นอยู่กับในสถาบันอะไรเป็นงานที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ดังนั้นเนี่ยจากงานชิ้นอย่างเงี้ยคือเราสามารถเห็นได้ว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องของศิลปะเนี่ยไปมากกว่าเราแต่ว่าอย่างในเมืองอย่างเชียงใหม่อย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์หลายๆอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ทางฝั่งของภาพยนตร์ของทางพิพิธภัณฑ์ต่างๆก็มีการจัดงานอย่างต่อเนื่องอย่างที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็เห็นมีรถที่ฉายหนังอยู่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบก็ลองไปดูก็ได้นี่ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างใหม่ในเมืองนะแล้วก็เห็นว่ามีหลายๆงานที่เกิดขึ้นมาแล้วที่ไม่ได้ผูกมัดกับทางสถาบันเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องความยังไม่พร้อมของสถาบันซึ่งทำให้งานศิลปะเนี่ยต้องไปอยู่ในวงกว้างในตัวเมืองเอง So again, we talking about we talked about the context of studying living in London. She's talking about Melbourne, which again is a very sort of rich history, which a rich city in terms of art and culture. And really how important the choice of city is, the cultural context of where you are, how important that is to your thinking and to your own understanding of culture and theory, whatever it is that you may be studying. And in that aspect, Chiang Mai could be considered another city that has that cultural and artistic richness and that background available to build on. A city that has events, a city that has museums, a city that has performance and has exhibitions and has film. So to go back to Melbourne, like this photo here is from, and the other important thing that she mentioned is that art doesn't need to be within an institution. And I think this picture is one of these examples. This is a one-night event, Night Art 2017, took place in Melbourne. Set up in public spaces all over the city for one night only. And not inside of or attached to any institution. And so, like for example, this work here, she gave the background a bit. That the picture you see is blood, a picture of blood projected onto this public space. I think it's a car park or yeah. And the political context is important. This is blood. It was taken from transgendered people. And this art installation took place at a time when the political context was they were close to having a vote on whether or not to allow transgendered people to have full recognition of their third gender, or marriage equality, right? So the political like in a city that has this type of access to
a sort of rich cultural base and artistic opportunity, and also an awareness of the political context is going to be an important part of where you choose to study. And as far as going back to the reality of curatorial programs within Thailand, so you said Mahidol, right? Mahidol might have a program beginning soon, but again, whether or not it's going to be focused on contemporary art or if it's going to be focused on ancient art history needs to be further looked into. เห็นด้วยเชียงใหม่มี potential ในการสร้างงานอะไรเยอะมากคือตัวผมก็กลับมาสู่นึกบ้านเกิดคือตอนนี้ก็พยายามสร้างงานสร้างกิจกรรมในเชียงใหม่นี้ทำ collective กับศิลปินอนันต์นงยาวอยู่ใน collective โฟกัสเรื่องของซาวด์และพวกอินเมจอะไรเงี้ยครับเราสนใจเรื่องพวกความแบบไม่สมดุลของภาพและซาวด์เพราะเราเหมือนว่าเราคอนตั้งจากแคมป์ของวอเตอร์เบนจามินฟิลิปคิสเลอร์หรือฮีโตสเตเยอร์อะไรแล้วคือ noise squish อะไรต่างๆคือมันก็ซึ่งนั่นเป็นเรื่องงานอันลงยาวตรงนี้ก็ขายตัวเขาเป็น2เตียวเลยคือเราพยายามก็ที่เป็นหลักงานด้วยกันแล้วก็จะมีในส่วนคอลเลกทีฟเองก็จะสร้างงานอีเวนต์อะไรในอนาคตถัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอไปพูดถึงตัวงานนี่ผมก็มีงานหลายๆชิ้นที่ผมประทับใจตอนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทำให้แบบหลายๆงานก็เปลี่ยนความคิดอะไรไปอยู่กันคือนอกจากในตัวเอดิเวนของฟริปพาราโนแล้วที่ชิ้นนี้ที่ค่อนข้างดีมากโอเคก็อยู่ในสิจูอยู่นี้เป็นที่เทรดโมเดิร์นที่เทอร์ไบฮอลเป็นงานอินเตอร์แอคทีฟคือมีการลิงก์กับความเป็นอินโรแมนแล้วก็การที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับผู้คนที่เดินไปผ่านมาหรือพวกพวกอากาศข้างนอกในลอนดอนหรือข้างนอกเทคโมเดิร์นอะไรเงี้ยครับมีงานอีกพิธีอันหนึ่งที่ชื่อว่าที่ไวท์ชาเพลแกลเลอรี่2 ปีที่แล้วที่ว่า Eclipse Super Highway ซึ่งเป็นงานก็ที่เป็นงานที่แสดงการรีเสิร์ชในศาสตร์มีเดียอาร์ตที่ดีมากแล้วก็การแทบจะรวมงานมีเดียอาร์ตตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงโพสต์ในความเป็นโพสต์อินเทอร์เน็ตได้ค่อนข้างดีเยี่ยมหนึ่งที่ไวท์ชาเพลคืออันนี้เป็นงานของนำจุนไปซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ดูงานแบบตัวอินเทอร์เน็ตมันชื่อว่าอินเทอร์เน็ตดรีมของนำจุนไปครั้งแรกแบบจริงๆอะไรก็แบบว่าก็ในนั้นก็มันก็พูดถึง history และ conceptualize ของmedia art ไว้ได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยก็ตามอันนี้เป็นรวมของงานวิดีโอมีงานหลายๆคนเข้ามาเลยแล้วก็นี่เป็นอาร์ตเฮาส์ซีนีมาซึ่งอันนี้เป็นอาร์ตเฮาส์ซีนีมาที่มีความสำคัญมากในที่ลอนดอนซึ่งเขาจะฉายพวกงานพวกงานพวกทดลองartist moving image อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ฟิโลโซฟีของโรงภาพยนตร์นี่คือเขาจะไม่พึ่งเงินจากรัฐบาลเลยที่สุดในนั้นคือเป็น institution free ไปเลยคือการที่เขาอยู่รอดได้คือมันจะมีบาร์ซึ่งก็ได้บอกไปเขาเจอเก่งในสุดๆอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็มี library ด้วยให้ใครที่สมัครสมาชิกคือบอกว่าเป็นสมาชิกอยู่ใครสมัครสมาชิกก็เขาก็จะได้เงินจากตัวเนี้ยตัว yearly ของสมาชิกแต่ละปีเอาไปอุดหนุนการเขานอกจากพวกค่าบัตรของภาพยนตร์และเงินจากบาร์และมันจะมี library ด้วย library ที่ให้ยืมทั้งDVD และหนังสือซึ่งผมตัวเองผมยืม DVD พวกงานทดลองนี่เยอะมากก็เขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีหลายแง่มุมมากในทั้งแบบเล็กใหญ่อะไรก็ตามที่ลอนดอนที่เป็นเทปอยู่อันนี้เป็นตอนฟิลทริปที่ผมไปที่library ของ BFI ซึ่งอยู่นอกเมืองเลยอันนี้เป็นอาคารของที่ School of Art Birkbeck ดูมีความเป็นที่เขาล้อด้วยมหาวิทยาลัยห้องแถวเลยเขาก็จะมีความเป็นห้องแถวว่าหรือว่าพอคือตัวยูโรลอนดอนมันอยู่จุดกลางของความเป็นจุดกลางที่แทงมากของลอนดอนเพราะแบบหลายๆมหาวิทยาลัยหลายคณะก็จะไปที่เอาที่เป็นแบบว่าห้องแถวอะไรมากันมาเพื่อสร้างเป็นมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับข้างในก็อย่างเขาลงตัวเลยว่าห้องเยอะห้องพักเยอะมากก็ซึ่งแล้วพอเป็นความเป็นเซนส์ของ British อังกฤษเนี่ยมันก็จะแสดงงานถึง
อะไรบางอย่างที่มันเชฟมันเราจะรู้ได้ว่าเอ๊ะงานอันนี้มันมาจากความเป็นบริติชมากคือแบบนอกจากเรื่องของดนตรีคือศิลปินถ้าทุกคนในสายไอ้คอนเทมพอรารีอาร์ตของอังกฤษเนี่ยจะมีไอ้แง่มุมบางอย่างที่มันเกี่ยวกับดนตรีอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่พวกเนี่ยดูงานของเจเรมี่เดลเลอร์มาร์ตินครีดอลิซาเบธไพรส์อะไรพวกนี้คือมันจะลิงก์กับความเป็นโพสต์พังยุคของ80แล้วคือมันเชื่อมโยงความเป็น working class อะไรก็ความเป็น working class aspect ที่ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เป็นอะไรก็จะเป็นแบบว่าจะพูดถึงความเป็น class relation class struggle อะไรก็ตามมันก็จะมีความประเด็น diaspora เพราะว่าลอนดอนและอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ melting pot ที่ผู้อพยพจากหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาอยู่สูงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเขาเรียกว่า Black Audio Collective ที่มีงานพวกจอร์นคอมฟาจูเลียนไอแซคจูเลียนที่เป็นคนดำแล้วก็สร้างงานที่พูดถึงความเป็นแบ็คกราวด์ตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยก็ diasporical film อะไรต่างๆนอกจากนั้นก็จะมีพวกประเด็นอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วเป็นอินทรสมากๆเลยคือประเด็นของพวก real estate เพราะว่าในลอนดอนพอพื้นที่มันแพงมากอะไรก็ตามการที่อยู่อาศัยเนี่ยพอมันแพงศิลปินก็จะมาจับประเด็นนี้กันเยอะมากพูดถึงการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆซึ่งผมกำลังเซอร์ไพรส์อยู่เพราะว่าจริงๆในกรุงเทพตอนนี้คือมันมีเป็น real estate ของเรากำลังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะมามันเป็นประเด็นปัญหามานานมากหรือว่าอาจจะไม่ในสายวิ่งเมทไม่ค่อยมีใครจับเท่าไหร่แต่ว่าสเตย์ที่อบเชยที่บล็อกเกอร์เลเดอร์นั่นก็พูดถึง real estate โดยที่ World Gallery อันนี้ก็คือผมรู้สึกว่าเนี่ยพอความเป็นเซนส์ของเมืองของ culture ของอะไรที่เติบโตมาก็จะเห็นความเป็นแบบรู้เลยว่าอันนี้แม่งมันติดเตสมาโคตรติดเตสเลยแล้วมันก็เชิญมันไม่ได้เชฟแค่ตัวงานมันเชฟของเซนส์ของตัวผมด้วย curator ว่ามันพอเราจะรีเวทกับพื้นที่ไงพอบางพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ไงมันจะมีเพราะว่าการ curator เราไม่ได้ curate แค่งานเรา curate audience ด้วยผมอยู่แฮกนี่เป็นแบบแฮกนี่มีว่าเป็นแบ็คกราวด์ค่อนข้างยาวนานมากเคยเป็นโซน working class ที่มีอาชญากรรมเยอะมากจนกระทั่งตอนนี้ปัจจุบันกลายเป็นโซนที่เรียกว่าฮิปสเตอร์ไปเลยมีไวท์ชาเปลแกลเลอรี่มันมีบิ๊กเรนมีอะไรต่างๆมีพวกโซนวัยรุ่นอะไรนั่นคือมันก็มันแต่ในแต่ละพื้นที่ของในเมืองเนี่ยมันก็จะสร้างออเดียนในแต่ละแบบกันก็มีคาแรคเตอร์ในแกลเลอรี่ก็เหมือนกันหรือพวกอาร์ตสเปซหรือสถานที่จัดฉายภาพยนตร์ก็จะมีคาแรคเตอร์แตกต่างกันตามแต่พื้นที่ทั้งส่วนคนรวยในส่วนหนึ่งก็จะเป็นอาร์ตอีกแบบนึงไปเลยนี่คือเป็นลอนดอนก็จะมีแสดงความเป็นแบบ culture หรือเป็น culture อะไรบางอย่างด้วยนอกจากตัวไม่แค่ศิลปินแต่ว่าตัวงานนะซึ่งก็เชฟอะไรหลายอย่างเชฟไมล์ I'll try to sum it up quickly. Big is talking again, agreeing that coming back to Chiang Mai, he really sees that there's a rich base here, culturally, artistically, for building and curating. And then he's involved in an artist collective now. Hope to do some events. And just talking about the richness, again, going back to the sort of richness of resources available in a city like London. You have the Tate Modern. You have so many galleries. You have events. You have art house cinema, film libraries, and again, all of these things are available. You become a member, and then you get discounts and whatnot. And also the importance of the cultural background. So in a place like London, you have the influence of just British culture sort of permeating everything. And British culture is something that's so rich that it encompasses ethnic diversity, class struggle, and then you see this reflected in even things like he's talking about more modern is that London's become so expensive. Real estate is now a huge topic for artists to take on. And all of these contextual, cultural, political, and historical issues are the background that shapes this. There's a city sense, and then that sense will shape the art sense. And then as a curator, it also shapes your curatorial sense. And that, again, is going to have a diversity. Even with that, he mentions that different spaces will have different audiences. And so that knowing for which space you're curating
and knowing what type of audience you have, and then knowing the background of that space and that audience will give you a different approach to how you curate, and to the sense of art, and this is reflected in the physical space and the sort of social space as well. อยากจะฝากไว้อย่างหนึงนะคะคือสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเหมาะกับวิชาชีพตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือการหมั่นสังเกตตัวเองว่าเนี่ยความชอบของเราเนี่ยชอบอะไรชอบที่จะอ่านอะไรลองหยิบจับหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะขึ้นมาสักเล่มหนึ่งแล้วก็ลองดูว่าเนี่ยอาจจะเป็นศิลปะร่วมสมัยก็ได้หรือว่าเป็นเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์โบราณวัตถุอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ลองอ่านดูแล้วเนี่ยเรามีความอยากที่จะอ่านต่อไปไหมแล้วก็อีกอย่างนึงคือสิ่งที่สามารถดูได้เนี่ยคือเวลาเราเข้าไปในแกลเลอรี่เราเข้าไปเดินในพิพิธภัณฑ์เรามีความอยากจะเข้าไปดูของใกล้ๆหรือเปล่าอยากจะเหมือนกับว่าเรียนรู้เกี่ยวกับของชิ้นนั้นเยอะขึ้นไหมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถสังเกตตัวเองได้ว่าเราอะเหมาะกับสายวิชาชีพนี้หรือเปล่านะคะในเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยคือตัวเองก็รู้ว่าอย่างในพิพิธภัณฑ์เมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยพอเข้าไปเราก็เหมือนเป็นโกดังเป็นอะไรดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนไม่ค่อยน่าดูไม่ค่อยคือไปเดินดูแล้วเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานมันก็รู้สึกน่าเบื่อแล้วก็อยากจะออกมาแต่ว่าเวลาเราเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยลองสังเกตดูตัวเองว่าเนี่ยพอเรามีงานศิลปะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเราชอบมันไหมเราได้เกี่ยวข้องกับมันในอาจจะไปพิพิธภัณฑ์ลำพูนหรือว่าไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่ก็ได้ที่เขามีการจัดแสดงของอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเรามีใจรักหรือเปล่าที่อยากจะเกี่ยวข้องกับโบราณวัตถุหรือว่าภาพศิลปะหรืออะไรเหล่านี้นะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือว่าถ้าเกิดว่าสามารถได้ขอไปทำงานหรือว่าขอไปฝึกงานในแกลเลอรี่หรือพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเราอะเหมาะกับวิชาชีพนี้อีกในขั้นหนึ่งเลยแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราทำงานในแกลเลอรี่เราจะได้เกี่ยวข้องกับศิลปินทีนี้เนี่ยพอเราเกี่ยวข้องกับศิลปินเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาคิดยังไงแล้วก็วิธีการคิดของเขาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับคนที่เป็นอาชีพอื่นๆเขาจะมีวิธีการคิดเนี่ยอีกแบบหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้เกี่ยวข้องกับเขาเราได้ทำงานเราได้อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะสามารถสังเกตตัวเองได้นะคะนี่ก็ฝากไว้ก่อน So we're just giving sort of basic advice to anyone who's thinking about curatorship, being a curator as a career. Really, you have to start with asking yourself, what do you like? Can you pick up an art book and read it? When you finish reading it, do you want to read more? Does it spark your interest? Are you more curious? You go to a museum or a gallery, and you see a piece of work in front of you. Do you want to get closer to you? Do you want to know more about it? Does it affect you? That's kind of the basic way of knowing what you like and what you want, and that'll be the basis for whether or not curatorship is for you or not. And also the importance of knowing the context within Thailand. It's difficult. She mentions that a lot of Thai museums are still very much little more than warehouses, and just storage spaces for art stuff. And how to get out of that mode of thinking and how to approach art in an engaged way and understand this, to have that spark where you're really connected to it and you're engaged with it and you feel something from it and you want to know more about it. And that could start here, and there's a museum in Chiang Mai, there's a museum in Lampu. It could be ancient art, it could be, or galleries. You could be a contemporary art in a gallery. There's many opportunities. Chiang Mai is kind of lucky to have this much opportunity for a city of its size to engage with art. And again,
she mentioned this before, the importance of work. If you have the opportunity to apprentice, intern at a museum or a gallery. And it's not so, it's the practical side, but it's also, I think, very important what she mentioned is that, say you are working at a gallery, it'll give you an opportunity to meet and to know artists. And not just to meet and know them, but to meet and sort of begin to understand their way of thinking. Which is going to be different from most regular people in society already as an artist. And so if you're able to connect or even to begin to understand this out-of-the-box way of thinking, that's a first important step. You know, if you can make that leap, then the rest can follow. เป็นการสรุปที่ดีมากแล้วก็เห็นด้วยเลยที่คือแล้วคิดว่าเห็นด้วยที่แม้ว่าเราสองคนเราไปเรียนไปใช้ชีวิตกับแล้วก็ไปซึมซับ culture การเรียนเขาแบบ curating curator ที่ต่างประเทศมาทั้งเมลเบิร์นและลอนดอนแต่ว่าจริงๆนั้นพอเรากลับมาเนี่ยเราต้องมาสร้างสิ่งที่เราไปรับรู้ไปเรียนรู้มาเนี่ยแล้วก็มาต้นไม้ของเขามา adapt มาเป็นความในพื้นที่ของเราหรือเป็นความไม่รู้เรียกคอมเมนต์ไทยคือเอามาใช้จริงในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอามาดับมาอะไรแบบว่าเอามาต้งมาแบบมันก็จะดูที่เป็นทางมากเป็นเซนต์เวสเทิร์นอย่างเช่นตัวผมอย่างเงี้ยผมไอเดียคอนสตรักมาจากสายเวสเทิร์นมากๆ materialism อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงในเอเชียนอกจากญี่ปุ่นนะครับจะไม่ได้มีเซนต์นี้อยู่แล้วเพราะเรามาสายโฟล์คลอร์สตอรี่เทลลิ่งอะไรต่างๆในสายมูฟเมนต์ก็ดูได้จากการที่เจอใช่ไหมครับก็จะมีงานทดลองเขาจะเป็นความเป็น storytelling โฟล์คลอร์เรื่องเล่าอะไรต่างแต่ว่าพอเรามาเป็นเซนส์ของยุโรปมากเนี่ยในความเข้าใจของผมและผมพยายามจะทำเนี่ยคือรู้สึกว่าคือเรามีความเป็น material culture ในความเป็น Southeast Asia สูงมากแต่เราไม่ได้ถูกเอาไปใช้หรือถูกใช้แต่มันไม่ได้อยู่ในเซนส์ความเป็น media art อะไรก็ตามอะไรคือใช่การเอามาอยู่ในพื้นที่โดยไม่ประดับประเดิดและไม่ได้มีความแบบว่าแบบกลิ่นอายนมเนยอะไรมากไปก็โอเคมันปฏิเสธไม่ได้แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วความรู้พวกนี้มันก็นมเนยอยู่แล้วครับในความคิดผมมันก็ยุคเป็นเวสเทิร์นมากแต่ทำยังไงให้เราจะสร้างงานและรีเลทกับ history memory พื้นที่อะไรต่างๆโดยเฉพาะการทำงานร่วมกัน curator ศิลปินเนี่ยมันเป็นลักษณะที่บอกมันการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่แล้วคือผมเป็น curator สไตล์แบบ researcher เพื่อนจะเป็นคนแบบ instruct ไอเดียแล้วก็ทำงานตั้งแต่เริ่มแบบ process zero ถึงสุดท้ายอยู่กันตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่ามันทำยังไงที่เราไม่โดนเนี่ยคือกันและกันคือไม่เอาไอเดียไม่เอาความเป็นตัวตนของตัวเองหรือว่าไปใส่ความมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องร่วมกันแล้วก็มองกลับไปสู่พื้นที่ด้วย So, and I guess we're coming close to the finish. Kunpik here is talking about this. Both of them have a very Western background and a very Western educational approach. So the problem is really how to adapt that theoretical or that educational background to a culture and a context that's quite different. But it's quite possible at the same time. It's how to apply. This coming from a background is very material culture. It's very kind of theoretical approach. But it's how you're able to take that knowledge and relate it to local thinking, local culture, local memory, and that's part of being a curator. And also, he mentions that being a curator is also being a researcher. So, as a curator, you need to be aware of all of these factors: your own personal background, your own personal stance, and also the context in which you're working, and also the sort of messaging that what you're trying to accomplish with your curation, and the importance of that as a process, from really from start to finish, knowing all steps along the way.
and being able to not force your own viewpoint or your own ideas as the main gateway, but really to be able to see your own position within this process and to most naturally and to, without bias, be able to work. สุดท้ายนะคะประเด็นที่อยากจะฝากไว้เนี่ยคืออาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราต้องเป็นคนที่เป็นศิลปินเราไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนทำงานอาร์ตเวิร์กเพราะว่านั่นคือหน้าที่การทำงานของศิลปินแต่ตัวเราเองเนี่ยในทางฝั่งศิลปะร่วมสมัยเนี่ยเราเทียบได้ว่าเป็นผู้จัดการของศิลปินเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับสเปซเกี่ยวข้องกับพื้นที่การจัดนิทรรศการการจัดแสดงแล้วก็ตัวนิทรรศการเนี่ยจะกลายเป็นผลงานของเราเป็นถือว่าเราเนี่ยเป็นศิลปินให้กับนิทรรศการนั้นแต่ในตัวนิทรรศการเองเนี่ยเป็นผลงานของศิลปินในทางฝั่งโบราณคดีโบราณวัตถุเนี่ยเราก็เช่นเดียวกันเราถือว่าเป็นศิลปินในแง่ของการสร้างสรรค์ผลงานซึ่งเป็นตัวนิทรรศการเองแต่โดยใช้ศิลปะซึ่งเป็นสิ่งของเป็นโบราณวัตถุในอาชีพตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราต้องมีคือการเป็นนักค้นคว้าเป็นนักวิจัยดังนั้นเนี่ยการที่ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยชอบฝักใฝ่ในการอ่านในการเขียนในการอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของวิชาชีพตรงนี้นะคะอย่างในการเป็นพันธลักษณ์อย่างในสายของพี่บิ๊กซึ่งมันเป็นงานที่ค่อนข้างใหม่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็เป็นหลักการคิดอีกแบบหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ได้โชว์ภาพไปให้ดูว่างานศิลปะทุกวันนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่แค่จำกัดในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งหรือว่าสถาบันใดสถาบันหนึ่งดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นพันธลักษณ์เนี่ยก็เกือบว่าจะเป็นศิลปินในตัวเองถ้าเกิดว่าทำงานกับองค์กรที่เหมือนกับจัดทำอีเวนต์อะไรขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถาบันโดยตรงนะคะอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้แล้วกันว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจในงานตรงนี้เนี่ยก็ลองไปดูตัวเองว่าการรีเสิร์ชการต้องทำรีเสิร์ชการต้องพบปะศิลปินหรือว่าการต้องค้นคว้าอ่านข้อมูลอะไรพวกนี้เยอะๆเนี่ยเราสามารถทำได้หรือเปล่าเราก็ตรงเนี้ยเหมาะกับเราไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้แล้วเราไม่ได้อยากทำงานศิลปะโดยตรงเราไม่ได้อยากสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเหมือนศิลปินแต่เราอยากทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับเราก็ได้ So Kun Panida is talking about again, sort of wrapping up. What is the career of a curator? The best, she simply describes it as that you are working in art, but you aren't an artist to a certain level. Really, she says it almost you're like an art manager, where you're managing space, both physical and sort of artistic, cultural space. And so curating an exhibition is almost like a curator's work of art, but through the materials, through the art of others, historical, artistic, and cultural. And so in managing those different materials, that is the work of the curator. And really coming back to the importance of knowing yourself, if you're interested in this work, do you want to be a curator? The importance of being able to do research, the importance of being able to do careful reading, and then depending on what your field is, for example, Birkbeck, his field is quite new, comparatively speaking, and has a really different theoretical background from someone who's coming from a historical art perspective. So again, knowing specifically what your interest is and what your field, what you would like to choose as your field, because there's quite a variety and a lot of differences.
And again, I feel like this theme has come many times, and this importance of independence. And you can see it in some of these events that they've showed as examples, and even in their own work, is that in the end, that many things that you're doing as a curator are not going to be tied to any institution necessarily. They can be, but yourself as seeing yourself as in a similar position as an artist, where you have a sort of independent agency, and with that freedom, you know, what can you create with it, and having to be this quite self-reliant. And so again, something to consider as a career curator. ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะคิดว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้เยอะพอสมควรสำหรับวันนี้แล้วก็แต่เวลาเราใกล้จะหมดแล้วแล้วก็เราอยากจะเปิดตอนเวลาตอนนี้สำหรับคำถามนะคะว่าใครอยากจะมีคำถามอะไรถามบ้างก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ตรงข้างหน้านี้มานั่งได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องใช้จอแล้วก็มานั่งข้างหน้าเป็นกลมๆจะได้คุยเห็นหน้ากันได้คนที่ไม่มีเก้าอี้ข้างหลังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างนั้น ถามว่าจะเริ่มต้นและเติบโตในวิชาชีพยังไงครับเริ่มต้นนี่คือหมายถึงว่าสำหรับคนที่ไม่เคยมีไม่หมายถึงหลังจากเรียนจบจะเริ่มต้นวิชาชีพยังไงแล้วจะเติบโตในวิชาชีพได้ยังไงคือสำหรับตัวบุญเองนะคะเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องการเป็นพันธลักษณ์มาก่อนเพราะว่าตัวเองตอนปริญญาตรีเนี่ยก็อย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้ว่าไม่ได้จบมาทางสายนี้โดยตรงด้วยเพราะว่าจบมาทางสายฝั่งเศรษฐศาสตร์กับทางฝั่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปว่าได้ไปฝึกงานได้ไปเหมือนกับว่าค้นคว้าหาคนที่เราควรจะต้องไปเกี่ยวข้องด้วยเพื่อที่เราจะหาข้อมูลตรงนี้ได้แล้วพอเราไปเรียนตรงนี้เนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยคือบุหลินเข้าไปทำงานพาร์ทไทม์ในพิพิธภัณฑ์ก่อนเพราะว่าเราถือว่าเราต้องหาโอกาสเพื่อที่เราจะได้ใกล้ชิดกับผลงานศิลปะมากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปทำงานในพิพิธภัณฑ์ไม่ได้ไปทำงานในสถาบันที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยมันยากที่เราจะได้ไปเรียนรู้ได้ไปค้นคว้าได้ไปใกล้ชิดกับตรงนี้ดังนั้นเนี่ยเราอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองเราต้องสร้างโอกาสตรงที่ว่าเราเสนอตัวเองออกไปอาจจะเป็นการฝึกงานก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการวอลันเทียร์ตัวเองเข้าไปทำในสถาบันใดสถาบันหนึ่งหรือว่าการขอเข้าไปทำงานเลยเป็นพาร์ทไทม์เป็นพนักงานรายชั่วโมงเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแต่อีกอย่างหนึ่งคือที่ตอนนี้เนี่ยเราได้มาเป็น Freelance Curator ที่เมลเบิร์นพอจบแล้วเนี่ยก็เพราะว่าพอจบแล้วเราสามารถพูดได้โดยตรงว่าเราเป็นคนที่เรียนจบมาทางด้านนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบของพิพิธภัณฑ์มาดังนั้นเนี่ยก็สามารถบอกได้เต็มปากว่าตัวเองเนี่ยเป็น Curator เป็นพันธลักษณ์ Freelance พูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วอีกงานหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้ทำก็คือเป็น assistant curator หรือว่าเป็นพันธลักษณ์ผู้ช่วยที่ทำงานที่มหาวิทยาลัยอันนี้เนี่ยเราก็เกิดจากการที่เราไป approach อาจารย์เองว่าเนี่ยเราเป็นคนไทยนะแล้วการที่เราอยู่ในเมืองเมลเบิร์นแล้วเราเรียนสายนี้คุณแน่นอนอยู่แล้วว่าหาเด็กไทยเรียนที่นั่นน่ะยากดังนั้นเนี่ยการเปิดโอกาสให้ตัวเองตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญพอเราไปโฆษณาตัวเองอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจารย์เขาก็สนใจว่าเธอได้ภาษาไทยนี่เธอเป็นภาษาไทยที่คนในเมลเบิร์นแล้วเรียนมาทางสายงานนี้ตรงหลักตรงเนี้ยมันไม่มีมันหาไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะตอบคำถามเนี่ยก็คือ1ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะต้องเปิดโอกาสว่าเนี่ยเราเสนอตัวเองเข้าไปทำงานในสถาบันต่างๆหรือว่าจะขอเข้าไปเป็นส่วนร่วมในการcreate ทำอีเวนต์อะไรสักอีเวนต์ก็ได้แต่ว่าขอแค่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องการทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะไม่ว่าจะด้านไหนนะคะในด้านของโบราณวัตถุหรือว่าในด้านของศิลปะร่วมสมัยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนละว่าอยากจะไปทางสายไหน
Okay. Oh, okay. I'll do a quick transition then. The question is really like about being a curator. How do you start, and how do you develop as a curator, especially in the Thailand context, which is, as we've talked about many times, much different than the Western. And really, Kun Mui's answer is I think the essential thing that she's saying is that it's really about finding your own opportunities. You really have to be self-starting because there's so little formal infrastructure or so little formal networks for this type of work within Thailand that you really have to find it and create it yourself. And so again, coming back to the importance of finding mentors, creating your own opportunities, approaching professors, approaching people who work at museums or galleries, asking for chances to work part-time, volunteering, casual work, anything to give yourself the opportunity to have exposure to art and exposure to that thinking, really, which is quite important, as she mentioned before. And she said even her own experience right now in Melbourne, she's an assistant curator at the university. And it's a job that she really approached a professor and just, kind of created herself. She said, look, I'm Thai, I'm studying this program. It's quite rare already for a Thai student to be in this program. So just with that it was able to turn into an opportunity to move into this career field.ถามได้เลยนะคะไม่ต้องกลัว Any questions ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะก็อยากถามทั้งสองคนเลยค่ะว่าในฐานะที่เป็นคนเชียงใหม่และเป็นคนรุ่นใหม่ไปเรียนจากเมืองนอกมาอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ด้วยประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างตอนนี้กลับมาเชียงใหม่แล้วคิดว่าถ้าบังเอิญมีโอกาสว่าได้คิวเรตอะไรสักงานหนึ่งอยากคิวเรตงานประมาณไหนคะแล้วก็เพราะอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ขอเป็นแบบคอนเทนต์นะคะผมก็แน่นอนตอนนี้คือผมทำอยู่ด้วยก็ที่บอกคือผมทำ Curatorship กับอนุยาวแล้วก็มีโปรเจกต์ประมาณกลางปีซึ่งงานผมเป็นแน่นอนเป็นวิ่งเลยแล้วก็มีเรียนสายทางอยู่แล้วก็จะอยู่ในเรื่องของพวกที่เกี่ยวกับความเป็น maturity consciousness technology อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แนวหนังทดลองก็จริงๆมันเราทำงานกันไปแล้วแต่ว่าไปทำกรุงเทพมาปีที่แล้วรอบหนึ่งงานโซโล่พี่อนุยาวที่คาเทลก็เพิ่งไปที่กัมพูชาไปทำเวิร์กช็อปอะไรกันแล้วก็งานนี้ก็จะกลับมาที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็วางไอ้คอลเลกทีฟเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นมันจะเป็นทั้งการที่ไม่ได้มีเข้า2คนในอนาคตอยู่แล้วก็จะมีการชักชวนทั้งศิลปินแล้วก็คือเราวางแผนว่าจะมีในคอลเลกทีฟจะมีทั้งเทลริสคือมีคิวเรเตอร์มีอาร์ติสต์มีวิศวกรอะไรก็ตามคือมาสร้างร่วมคิดและสร้างงานแล้วก็ดูหลอกมาซึ่งกันและกันแล้วก็อย่างตัวผมเนี่ยผมก็ที่ไปคอเป็นคิวเรเตอร์ผมก็มีแผนว่าอาจจะมีการเปิดสอนทฤษฎีหรือ history กับ moving image ในเชียงใหม่ด้วยประมาณน่าจะกลางปีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการเวิร์กช็อปของศิลปินญี่ปุ่นกับศิลปินไทยในสายของฟิล์ม moving image ที่นี่ก็มีการแสดงของงาน extended cinema อะไรก็ตามคือผมพยายามจะสร้างเปิด introduce แล้วก็เปิดเป็นที่ใหม่ๆของความเข้าใจในความเป็น moving image ไม่ได้แค่เพียงหนังเมืองไทยอะไรนี้ด้วยครับในสิ่งที่ผมออฟเซตที่ได้ไปเห็นแล้วก็ออฟเซตแล้วก็ศึกษามาเพราะว่าผมรู้สึกว่าในโซนของภาพยนตร์และ moving image ในเมืองไทยดูเหมือนจริงๆว่ามันไปไกลจริงๆแต่ว่ามันยังมีในเวอร์ชันเดียวก็คืออย่างที่ผมบอกคือมันก็มีความแบบทดลองได้มีทดลองกับความเป็นสตอรี่อะไรก็ตามแต่ผมสนใจแบบหนึ่งแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมปฏิเสธคือในต้องท้ายในซับมันก็มีซับช่องเลยของmoving imageคือมันมีเยอะมากเลยนะครับก็สำหรับทดลอง material structural surreal อะไรก็ตามแต่เราก็พยายามจะสร้างคือ expand ความรู้แล้วก็ตัวงานในเมืองไทยและเชียงใหม่ครับซึ่งมีแน่นอนแล้วผมก็เดี๋ยวผมทำรีดกรุ๊ปเพราะผมเป็นนักคันนิกด้วยส่วนตัวเป็นรีเสิร์ชเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นถูกต้องเสมอไปคือมันจะเป็นทางที่ดีมากคือถ้าศิลปินหรือคนศึกษาหรือ curator เนี่ยคือ develop ทั้งความเป็น theory แล้วก็ practice
ในไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดยเฉพาะที่ผมบอกคือเรื่องอีกกลุ่มนี่เพอร์เฟกต์มากเพราะว่าไม่ต้องมีใครมาสอนใครแล้วก็คุณก็ไปอ่านแล้วคุณก็มาแชร์ดูกันผิดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าสุดท้ายก็บอกว่าให้เรียนนี่มันก็ดิ้นได้มันก็ขึ้นอยู่กับใครเชื่อไหนครั้งไหนซึ่งพอผมเชื่อผมก็อยากจะใช้ไปก่อนที่ทำที่เพนเคิลกรุงเทพไป2 ครั้งก็ค่อนข้างโอเคเป็นประสบเลยนะฮะแล้วก็มันก็จะเป็นคอมพลีเมนต์ส่วนช่วยเป็นประโยชน์กับงาน practice ไปด้วยความจริงตอนนี้นี่ยังไม่ได้กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะตอนนี้ก็คือยังทำงานที่เมลเบิร์นอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสในอนาคตเนี่ยคิดว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมันเป็นเมืองที่เหมาะมากสำหรับการทำไซส์ของตัวอาร์ตเวิร์กที่ใหญ่ๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราดังเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยจุดอย่างเช่นคูเมืองอย่างเช่นแถวป่าเขาหรือว่าแถวอะไรสักที่ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่ได้ทำอาร์ตเวิร์กที่มันสเกลใหญ่อันนี้น่าทำมากเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีอันนี้คืออย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองคือถ้าเกิดว่ามีใครที่สามารถทำงานศิลปะที่บวกกับการเป็นกลิ่นอายของเชียงใหม่กลิ่นอายในแบบเก่าๆนะคะในแง่ของการบอกเล่าความเป็นเชียงใหม่ในสมัยเก่าแต่ผนวกเข้ากับความเป็นความร่วมสมัยแบบตะวันตกอันนี้มันจะสวยมากเพราะว่ามันสามารถเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปได้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เนี่ยกระแสของโลกโซเชียลเนี่ยมาแรงมากอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าเชียงใหม่สามารถสร้างเป็นงานอาร์ตเวิร์กในกลางเมืองที่เป็นจุดดึงดูดให้คนสามารถอยากถ่ายรูปโพสต์ลง Instagram โพสต์ Facebook มันเป็นสิ่งที่ดี Okay, I'll try to make this quick. The question was about because both of our presenters today are Chiang Mai natives. So really, as natives of Chiang Mai, back here in Chiang Mai now, what type of work would they like to curate for Chiang Mai, or would they like to see be curated in Chiang Mai? So started with Kun Pik. He's back in Chiang Mai now, and he's already kind of has an art collective, and I think the most important thing he said it's like talking about expanding knowledge about the moving image, because that's his focus is about the moving image about film, and so how to expand knowledge about the moving image in Chiang Mai, and this can be accomplished through workshops, reading groups, and really sort of the importance of merging theory with practice. And so he's talking about in the near future doing all of these type of things, having a reading group, doing workshops, opening a course, something very academic, more academic, doing courses about theory about the moving image, having a sort of collaborative workshops with Japanese. There's a lot of things in the works for the coming future. And then for Kun Wei talking about she's actually just here temporarily. She's still based in Melbourne, but looking at the sort of the richness that Chiang Mai offers, that Chiang Mai is situated in a position. It's a great opportunity for doing something that's very large scale, something art that has just a physical size. You have such a tourist draw to the city that you can use these elements that are sort of inherent to the city structure itself. The moat, Doi Suthep Mountain, the forest, So something that incorporates these larger mass scale elements of the sort of character of Chiang Mai that would have a real appeal. Especially, she mentions with social media, and that if you had something that's a really striking visual, it would most certainly draw people in. And doing it in a way that combines this sort of unique Chiang Mai original historical cultural character, but presented in a very contemporary method. ที่อยากจะเสริมอีกนิดนึงคือถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ลงไปที่กรุงเทพนะคะตอนนี้มีนิทรรศการ
อันหนึ่งที่ดีมากๆคือถอดรหัสไทยอยู่ที่มิวเซียมสยามอันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรเขาแต่ว่าคือส่วนตัวเนี่ยได้ไปดูแล้วก็ดีจริงๆก็อยากฝากเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสลงไปกรุงเทพเนี่ยก็ขอให้ได้ไปดูตรงนี้ถ้าเกิดว่าสนใจในการเป็นพันธลักษณ์กันนะคะมันเป็นนิทรรศการที่สนุกเราก็ไม่ได้จัดในแบบที่เราคุ้นเคยแต่ว่ามันผสมผสานความเป็นไทยไว้ในนั้นแล้วก็มีความตลกมีความน่ารักอะไรในนั้นเยอะดังนั้นเนี่ยเป็นนิทรรศการที่ไม่ควรพลาดที่มิวเซียมสยามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสไปเดินนิทรรศการอะไรบ่อยๆเนี่ยหาโอกาสเดินที่นิทรรศการจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่าเราตอบตัวเองได้ว่าเนี่ยเราอยากมาทางสายนี้นะก็มีอะไรearly year ก็ไม่ใช่ brand new ด้วยมีศิลปินเชียงใหม่คนหนึ่งเนี่ยไปแสดงด้วยก็ถ้าไปลงกรุงเทพก็ไปดูแสดงอยู่นะแล้วก็ในเร็วๆนี้แล้วก็ที่เวอร์ก็จะมีงานที่อบเชยเป็นงานมีเดียอาร์ตซึ่งจริงๆผมว่าเชียงใหม่เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับงานมีเดียอาร์ตด้วยมีขนาดด้วยใช่ไหมฮะก็ว่าเราเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการสร้างงานมีเดียอาร์ตอะไรต่างที่มันรีเลทอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็เบื่อการความเป็น private city ของประเทศมันที่ทุกอย่างรวมสูงก็ซึ่งจริงๆแบบที่นี่มันมี potential อะไรที่จะทำอะไรได้สมมากแต่เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่ามันต้องสร้าง foundation อะไรบางอย่างก่อนคือมันยากที่จะกระโดดแต่ว่าจำคัดไปอะไรบางอย่างอย่าลืมว่ามีงานวิดีโออาร์ตในต่างประเทศมันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการปฏิวัติเทคโนโลยี100 กว่าปีที่แล้วตั้งแต่เอติงชูสมารีหรือเอ็ดเวิร์ดไมบิดสร้างพวกภาพไปทำโครโนโฟกราฟีภาพถ่ายแบบนั้นแล้วมันก็เดินออกอะไรไปเรื่อยคือเราไม่ได้มีเซนส์เทคโนโลยีเพราะเราไม่ได้เป็นประเทศพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมเท่าไหร่ในเอเชียเราไม่ใช่ญี่ปุ่นไปนะแต่ว่าแต่ปัจจุบันว่าเราสร้างโปรดักชันได้แล้วก็ไปสายเราก็มีเขาเรียกว่าพวกอินดิจิเนียสหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นเราที่มันเป็นเอกลักษณ์อะไรของเราอยู่เยอะมากอย่างศิลปินเชียงใหม่ที่พี่ส้มก็ตามพี่อานนท์พี่ขิมอะไรที่มีความมีเลยกับมีเดียอาร์ตแล้วก็ซึ่งก็มีความโดดเด่นสร้างอะไรมันก็มีความเป็นเชียงใหม่มีความเป็นไม่ค่อยอยากพูดพื้นถิ่นเท่าไหร่แล้วก็มันก็ดิสทิงเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มี potential ก็ช่วยกันทำอะไรแล้วก็แอคทีฟอะไรก็น่าสนใจSo a couple additional comments. One was recommending exhibition in Bangkok happening now. Talk Mahathai. Decoding Thailand. And she said that it's very interesting because it explores Thai identity, Thainess, but in a way that's both contemporary, intellectually engaged, but also fun and approachable, and highly recommended. And then also, Kun Bik is talking about Chiang Mai is really a rich ground, rich soil for planting media art. And I mean, just down the street, there's the media art faculty of Chiang Mai University. And it's a sort of great opportunity for not just Chiang Mai, but for art in Thailand to break out of this Bangkokism, this Bangkok centrism, where everything is dominated by a single city. And so from this point on, the point is to build a background, to build a foundation for media art, which is right now so rooted in a Western context and a technology and culture and history, but how to take that theoretical background and apply it to the sort of indigenous knowledge available within Thailand and the context of culture and art that already exists here to create something new and exciting. คือตอนนี้อาจจะเวลาไม่มากพอนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งอีเมลกับ Facebook ไว้ที่แจ้งได้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถยิงมาได้ใน mailbox ก็ความจริงมีอะไรอยากจะพูดอยู่ก็หมดแล้วพี่เบมีอะไรแต่ว่ามีคำถามเพิ่มก็แต่บอกว่าผมมี2คำถามครั้งแรกบอกว่าเวลาพูดเรื่องกับ Curator มันรู้สึกว่า
ผมไม่รู้คุณมีความรู้สึกที่บอกว่าเป็นคนที่เป็น political มากมัน curator บอกว่าในคนที่เลือกแสดงมันบอกว่าเป็นคนที่มันบอกว่าบางครั้งสมัครไปในการเมืองได้อันนี้เป็นมันบอกว่าเรียกว่าอะไรอาชีพ curator บอกว่าที่บอกว่าเวลาเป็น freelance หรือบอกว่าเลือกทำงานกับพิพิธภัณฑ์บางครั้ง curator เป็นคนที่จัด exhibition แต่มันเรียกว่าไม่ใช่อาชีพที่ง่ายๆในมุมมองที่ทำสบายๆมันบอกว่าต้องเลือกมันตัวเองอยากแสดงอะไรและอันนี้เป็นมันบอกว่าอยากรู้เป็นความคิดเกี่ยวกับสองคนในคนที่คุณจัดมันคุณคิดยังไงและคำถามที่สองอีกแตกต่างนิดนึงพูดถึงกันบอกว่าเวลาเดี๋ยวนี้แอนบอกว่าในหลักสูตร2 ปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกที่เป็น curator แต่ผมอันนี้กินแอนบอกว่าบางครั้งผมไม่เห็นด้วยเพราะรู้สึกว่าบางครั้งมันอันนี้คิดว่า2 คนคุณเป็นตัวอย่างที่ดีมากเกี่ยวกับอันนี้มันเรียนปริญญาตรีเกี่ยวกับหลายๆอย่างแต่คุณไปเรียนปริญญาโทจึงบอกว่า Curator บอกว่าเป็นสำนักเรียนปริญญาตรีที่เป็นประวัติศาสตร์สุนทรียศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรก็ได้มันทุกคนมี background พิเศษจึงบอกว่าเรานี่ไปเป็น Curator ในเวลาทำงานมันทุกคนไม่เหมือนกันแต่สำนักเริ่ม2 หลักสูตรที่เป็น Curator ทุกคนเรียนเหมือนกันมันพวกที่บางครั้งได้แรงบันดาลใจกับเวลาเชิญ exhibition เป็นงานมันจึงที่ไม่รู้เป็นคิดว่าเป็นที่ทุกคนดูไม่หมดนี่เป็นคำสอนที่ผมเห็นด้วยเพราะว่าคือผมเชื่ออย่างนี้ตัวผมมีแบ็คกราวด์เอนจิเนียร์วิศวกรแล้วผมก็มีโลจิกของความวิศวะความเป็นเทคโนโลยีความเป็นโลจิกของ material logic อะไรที่มันเป็นแบบเป็นพิเศษมากก็ขึ้นในแบ็คกราวด์ผมแล้วก็คือจริงผมเชื่อว่าถ้าบอกว่าอย่างเช่นตอนปริญญาตรีหรืออะไรก็ตามเนี่ยไปมีแบ็คกราวด์ที่เป็น different มากกว่าอาร์ตมาตั้งแต่แรกเลยมันจะมีความหลากหลายมากอย่างหลายๆคนอาจารย์ผมมาร์คเนสแล้วก็โรรามาวีที่เป็นแบบถือว่าเป็นไพโอเนียร์ในสายของฟิล์มเทอรีแล้วก็คูเรเตอร์อะไรก็ตามเนี่ยมาร์คเนสเป็นเรียนด้านลิเทอเรเจอร์มาโรรามาวีเรียนอีโคโนมิกได้ซ้ำที่เคมบริดจ์แล้วก็เพื่อนเขาจะมีมันจะมีหลักคิดอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้มาความเป็นเชฟที่มันตรงเลยอะไรครับเป็นผมพูดมากเลยนะผมก็ไม่ได้เป็นอาร์ตมากเท่าไหร่ก็ว่าสุดท้ายจะเป็นมูนเมดอยู่แต่ผมแค่เชื่อในส่วนตัวจากที่ผมเคยเห็นคิวเรเตอร์หลายคนที่เขามีไอเดียที่มันน่าสนใจมากแล้วก็สรุปกรอบไปบางอย่างแบบมีกรอบที่คือคุณจะไปจากกรอบของอะไรอย่างเงี้ยคือหรือแม้แต่เซนศาสตร์สังคมเรียนฟิโลโซฟีเรียนอะไรมาก็ตามอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมเชื่อว่าอีโคโนมิกเหมาะมากที่จะเป็นคิวเรเตอร์ว่าจะมีความคิดที่มีเป็นอีกสายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจะตอบคำถามที่2ก่อนแล้วกันนะคะคือจากที่จบมาทางสายนี้เนี่ยความจริงเนี่ยในทางตะวันตกเนี่ยเขามองว่าการเรียนเป็นพันธลักษณ์เนี่ยก็มีจุดโหว่อันนี้เป็นจุดโหว่เหมือนกันว่าคนที่เรียนทางสายปริญญาตรีมาจะเป็นอะไรก็ได้แต่พอมาเรียนเป็นโทก็เข้าคิวเรเตอร์ได้แต่ว่าโดยที่ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะมาก่อนตรงนี้เนี่ยคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปว่าคนที่จะเข้ามาทางสาย curating ต้องมีแบ็กกราวด์ทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะหรือไม่ต้องเทคคอร์สอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานอย่างทางสายของพี่บิ๊กเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นภาพยนตร์แต่มันก็เกี่ยวกับงานศิลปะอยู่ดีอย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนที่พูดเนี่ยคือเราไม่ใช่เป็นศิลปินแต่เราเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะดังนั้นเนี่ยความรู้ที่เกี่ยวกับงานศิลปะเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ใครที่เรียนปริญญาตรีที่ไม่ตรงสายตอนนี้เนี่ยอย่างตัวผมเองเนี่ยการเรียนเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยมันช่วยถามว่าช่วยไหมมันช่วยว่าเรามีการคิดในรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่เกี่ยวกับการตลาดของศิลปะอะไรแบบเนี้ยมันช่วยแต่ว่าเราก็ซัฟเฟอร์เหมือนกันในแง่ตรงที่ว่าเราไม่ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปพิกอัพเอาเองซึ่งถ้าเทียบกับคนที่มีแบ็กกราวด์ทางด้านนี้เนี่ยเราถือว่าก็ด้อยกว่าเขาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขยันอ่านเราเรียนรู้เองอะไรเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะตอบคำถามแรกนะคะก็เวลาเราคิวเรตงานเวลาเราจัดนิทรรศการอะไรบางอย่างเนี่ยชิ้นงานข้างในนั้น
แน่นอนเป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าเป็นส่วนหลักด้วยซ้ำที่เวลาเราเลือกตัวชิ้นงานอะไรบางอย่างเข้าไปใส่ในนิทรรศการบางนิทรรศการเนี่ยทุกชิ้นสำคัญหมดเพราะว่าเป็นดีเทลย่อยที่จะเป็นองค์ประกอบให้กับนิทรรศการซึ่งเป็นภาพรวมแล้วดังนั้นเนี่ยพันธลักษณ์เนี่ยในแง่ของคนที่เป็นกำหนดตัวภาพรวมของนิทรรศการเนี่ยดีเทลที่ประกอบทั้งหมดของตัวนิทรรศการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างบางทีเนี่ยถึงจะเห็นได้ว่าพันธลักษณ์ที่ทำงานในตะวันตกมาเนี่ยเขาถึงมีการกำหนดธีมออกมาก่อนว่าธีมตรงนี้เนี่ยอยากให้ออกมาเป็นแบบเป็น politics มากๆหรือว่าธีมตรงนี้เนี่ยอยากให้ออกมาเป็นในแง่ของการทำตลกขบขันในแง่ของวัฒนธรรมหรืออะไรเงี้ยนะคะอย่างเช่นถอดรหัสไทยที่ได้พูดไปเมื่อกี้ก็ตัวซัพพอร์ตตัวนิทรรศการเนี่ยชิ้นงานที่เราเลือกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนที่จะทำให้นิทรรศการเนี่ยออกมาในรูปแบบไหนการเลือกเป็นสิ่งที่สำคัญพี่บิ๊กอยากเสริมไหมคะได้ก็ประเด็นที่สองครับก็คือที่จริงๆถึงตัวผมเนี่ยไม่ได้เรียนปริญญาตรีจริงๆแบบว่าการที่ผมจะแอพพลายเข้าไปเรียนได้เนี่ยผมใช้เวลาสะสมประสบการณ์ในการ practice 8 ปีครับเพราะว่าผมทำงานมาก่อนก็ได้เกิดในสายของ curating มาแล้วคือแล้วก็ผมก็ในระหว่างนั้นนี่ผมศึกษาตัวเองอยู่แล้วคือว่าอ่านเยอะมากดูเยอะมากอะไรเงี้ยโชคดีที่ได้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งด้วยก็เคยเข้าถึงบอกว่าเข้าถึงรีซอร์สได้คือเพราะฉะนั้นเรื่อง history background history ของภาพยนตร์รวมถึงวิมเมทของผมแล้วก็ที่เครียดครับเกี่ยวกับอาร์ตที่มีความเข้าถึงวิมเมทเนี่ยผมค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าคนนั่นแบบนี้แล้วคือตอนไปเรียนเนี่ยก็เลยไม่ได้มีการสตรัคเกิลไม่ได้ด้อยไม่ได้ว่าต้องสตรัคเกิลเท่าไหร่เพราะว่าสตรัคเกิลอย่างเดียวคือตัวแรกคือเรื่องภาษาทั้งที่เธอก็มั่นใจภาษามากได้L7เกี่ยวกับแต่ว่าเขาเรียนอะคาเดมิกมากๆการเขียนแบบเอเซ่ที่อะคาเดมิกหรือการที่ต้องอยู่กับอะไรความจำคือตลอดเวลาที่มันสามตัวอักษรก็จะทำมันก็มีลำบากนิดหนึ่งแต่ว่าผ่านไปสักพักหนึ่งก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแบ็คกราวด์เนี่ยก็มันมีความสำคัญสุดพื้นฐานแน่นอนสำคัญเพราะผมว่าพวกนี้แต่พวกนี้มันศึกษาเองได้อยู่แล้วครับโอเคถ้าได้เรียนหรือว่าจริงๆก็ดีแต่ศึกษาทุกวันนี้โลกของอินเทอร์เน็ตมันทำให้ทุกคนเข้าถึงรีซอร์สได้อยู่แล้วแต่ว่าโอเคการเป็นคนไทยอย่างนึงคือเราต้องฝึกฝนเรื่องภาษาเพราะเราโชคร้ายที่เราไม่ได้ถูกพวกตำราไม่ได้ถูกแปลภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าคนก็ถ้าศึกษาตัวเองได้แล้วก็มีแบ็คกราวด์และความสนใจอื่นๆแล้วท้ายมันเอามาควบรวมกันเป็นสิ่งในความคิดมันก็จะดีมากเลย Sorry, it's a bit of a long one. The original question, there was two questions. One was, I'll do it backwards first. One was really the question about the background, what the background as a curator, what you study at the bachelor level, how much is this really important and how much does it affect your curatorial practice in your own personal background. And for Big, he was saying that because his own personal background, he studied engineering, which is quite unrelated. But he has the advantage of having worked in film for 8 years. So, and even with the engineering, taking the film separately, even with the engineering background, it gives you a sort of logic to your thinking and a sort of a process to the way that you think. So there's definitely an advantage to some level there. And he was mentioning that even some of his professors in London had non-art backgrounds. He said Mark Nash was a literature background. And so this diversity of backgrounds for curators gives them a different framing, which is good, which is important. And it brings different viewpoints. And then Kumwe is talking about that it's similar for her that she studied economics, international relations.
and the interesting thing that she mentioned is that right now, the way that curatorial programs are structured is that it's still open for people with a sort of non-art background to enter the programs, which in the future could well change, because she's saying her own personal experience, coming from a non-art background, that it was sometimes difficult and a disadvantage for her, being and something that she had to really go and do her own extra sort of study, extra reading to sort of catch up with others who had a sort of art background. So in the future, that may change for master's programs in curatorship, that they may be more of an art requirement, or at least a certain number of courses or something like that. But whereas for right now, it's generally quite open, for better and for worse. And the first question that you had was about the process of choosing, right? Like curator as a political activity. Right. Curator, what are the political factors and cultural factors When you choose art. in choosing what works to put into a show, into an exhibition? So for which, the individual works in any show are the basis for the exhibition, so they're absolutely quite important. And then Kunwei is talking about that the curator is really sort of like a scene setter, who sort of chooses a theme. And that theme could be anything from political to even something that's based on satire, social, cultural. So there's quite a lot of variety there, freedom for the curator to move in the direction of their choosing. So yes, absolutely, it is connected, and again, it's the background of the curator and their own personal choices, and also their own awareness of their own personal stance and the ability to step objectively away from that in curating. That's also important. Yes, I think we don't have any more time. I'd like to say that maybe if you have any questions, you can just directly ask them after this event. เดี๋ยวเราต้องขอจบกิจกรรมครั้งนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลามันก็เกินมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวถามได้หลังงานนี้นะคะ We'd like to thank you so much for ปฐมพลบิ๊กนะคะแล้วก็น้องปริยาขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอช่วยทำแบบสอบถามหน่อยนะคะก็มีโฆษณานิดนึงนะคะก็ที่จุฬานะคะบอกที่จุฬาจะมีเปิดสาขาการเกี่ยวกับพัฒนาซึ่งยังไม่เปิดตอนนี้แต่ว่ากำลังแบบเป็นทีมอยู่แล้วก็เป็นทีมที่แบบมีคนน่าสนใจมาสอนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสอนแบบ international อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีทุนให้คนไทยหรือคนในเซาท์อีสต์เอเชียด้วยก็โปรดติดตามมีคนฝากมาโฆษณานิดหน่อยเดี๋ยวคนสนใจจะให้ดีเทลขนมนะคะซึ่งดื่มหยิบได้เลยค่ะเราจัดเตรียมไว้เยอะมากแต่ว่าเมื่อกี้จะเดินออกไปอย่างนี้